วัสดีครับวันนี้เราจะไลฟ์เรื่องเซียนสู เซียนสู เซียนสูของทุกคน โกงตลอดเลยพอเซียนสูแล้วมันจริงๆน้องนนท์ต้องเรียกเหล่ากงเราโกงนะใช่แต่จริงๆเหล่ากงเป็นภาษาแต้จิ๋วนะถ้าภาษากลางก็คือถ้าภาษาของกงไม่ใช่กวางตุ้งเป็นปักกงแล้วถ้าเป็นจีนกลางอะไรกงสักอย่างนะนนท์จำไม่ได้พี่ตีเคยบอกนนท์อยู่อะไรนะมึงอะรู้เราไม่ใช่เราอะไรอะเทียนอะไรวะอะไรอะที่เขาเรียกผู้เฒ่าอ่ะหนูอ่านหนังสือจีนอ่ะอะไรวะถ้าเป็นทวดภาษาจีนไม่ใช่ทวดผู้เฒ่าอ่ะผู้อาวุโสไม่ใช่ผู้อาวุโสใช่เขาเรียกอะไรนะไทยไม่ใช่ไทยมันเมียอะไรวะติดอยู่ที่ปากเลยไม่น่าพูดขึ้นมาเลยช่างมันเลยเรามานั่งเราชวนกันก่อนไงมันมีห้องหนึ่งถามอะไรมาสักอย่างนะสวัสดีครับจำไม่ได้ถามว่าอะไรวะก็แย่เย่นั่นมันยายไม่หรอไหนนะคือยายไหนยายอ๋อถ้าเป็นคุณตาคือไหว้กงเอาไหว้กงไม่ใช่สิฉันพ่อกับแม่จ๋าถึงเป็นไหวพอกับไหวโกงคือพ่อของม้าคือไหวโกงของนนท์ต้องขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนั่นแหละโอ้จีนกลางมันยากแท้จริงๆก็ถามในนี้ก็ได้นะลูกหลานคนจีนน่าจะคนจีนน่าจะเยอะทวดภาษาจีนคืออะไรคนจีนน้องๆใส่หมวกมาใส่เสื้อจีนก็ใส่เสื้อจีนไม่ได้นัดว่าไม่ได้นัดกันวันนี้เราไปกินร้านอาหารจีนไงเราก็เลยใช่วันนี้พี่กิจเลี้ยงต้องบอกว่าเหล่ากงอากงมาแล้วกันนะเรียกกงเรียกกงเลยคือกงเนี่ยมาจากเมืองจีนใช่ไหมตอนที่กงมาเมืองไทยกงเปียยาวมาเลยนะคนจีนสมัยนั้นเขาจะใช้คำพูดว่าเสือพื้นหมอนใบนั่นมันคือคนไทยพูดใช่แต่ไม่ใช่คนจีนตอนนั้นมาเนี่ยต้องบอกว่าอากงมาแล้วก็มีอากงธีรธาตุแล้วก็อากงร้านไหหญิงอากงสมุนไพรน้องนนยังทันอากงร้านไหหญิงเนาะใช่กัดกระทันจ้าลูกคือต้องบอกว่าจริงๆกลุ่มเขามาด้วยกันเยอะแล้วก็เหมือนที่บอกคือมาเสือผืนหมอนใบที่นี่แต่อากงเนี่ยก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กรุงเทพในขณะที่อากงที่เขาสนิทกันเนี่ยเพราะว่าอากงก็เรียนหมอมาเหมือนกันแต่จริงๆต้องบอกว่าอากงเป็นหมอทหารสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรนะต่างประเทศต่างจังหวัดเนี่ยมันแค่ไหนขอบกรุงเทพแทบไม่มีอะไรเลยป่ะถ้ามึงจำไม่ผิดเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นว่าบางกะปิคือทุ่งนาแล้วก็นาทิเบตแล้วตอนนั้นน่ะสมัยจำได้เลยป๊าเล่าให้ฟังว่าตอนที่จะซื้อที่บางกะปิขายไร่ละ400 บาทซึ่งนี่แค่แบบถ้ากูย้อนกลับไปตอนนั้นกูจะรีบให้พ่อซื้อเยอะกว่านี้ได้ไหม400ใช่ถนนเลยค่ะขอซื้อทั้งถนนก็อย่างสุขุมวิทก็เอาง่ายๆป๊าซื้อที่มาชี้เราไงป๊าซื้อที่ตรงสีลมใช่ก็คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าในสมัยก่อนที่ดินมันไม่ได้ขนาดนี้เพราะคนมันไม่ได้เยอะคนมันยังไม่ได้กระจุกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาโชคดีด้วยเพราะป๊าก็ฐานะดีใช่ไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆมาก็ปรับเยอะนะ ปรับเยอะมากสมัยก่อนคุณหนูจุดพลิกผันเลยต้องบอกว่ามันเป็นความต่างของพ่อกับแม่ด้วยก็วันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังทั้งอากงทั้งพ่อกับแม่แล้วกันจะได้รู้แล้วว่าคืออะไรมาจากตระกูลอะไรอะไรเรือมากับคนอีกเยอะมากลงเรือมาหลายคนแล้วเขาก็บอกได้เลยว่าด้วยความที่เขาเป็นหมอคนนึงก็เลยไปเปิดร้านขายยาแต่อีกคนนึงเขาเป็นคนที่ชอบอย่างอากงที่ลงเจเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทุกคนมองว่าอีเนี่ยบ้าเพราะอะไรอายุ18คือมีอะไรทั้งหมดคือขายหมดเอามาพิมพ์หนังสือแล้วก็อยู่ลงเจเขาเรียกว่าอะไรนะคือไม่ได้อยากมีเงินเขาเรียกเขาไปทางนั้นเขาไปสายแบบสายปรัชญาสายปราชญ์ใช่ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นปราชญ์เซนด้วยเพราะว่าคนที่ขายของทิ้งทุกอย่างมันเป็นนิยามของเซนเลยป่ะใช่เซนเป็นเซนทีนี้ได้ยินอยู่ต้องบอกว่าอากงธีรธาตุเขาก็ไปสนิทกับ
ท่านท่านพุทธทาส แล้วเขาก็ทำหนังสือด้วยกันแล้วอากงเนี่ยเขาก็แจกสินโง่ไปเรียนเซนตั้งแต่เขาอายุ18เนาะไม่อยากรู้เหมือนกันนะอากงธีรธาตุอ่ะเพิ่งจะได้รับด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์ตอนอายุ98กูอยากรู้ว่าถ้ากงกูยังอยู่ใช้เวลามา70ปีอ่ะที่อยู่ใช่ทีนี้ต้องบอกว่าอากงเราอ่ะก็เป็นคนเดียวเลยที่แบบแยกจากกลุ่มตรงนี้นึกออกปะแล้วก็ไปอยู่ต่างจังหวัดต้องบอกว่ากงย้ายไปหลายที่นะแล้วก็ไปขายของที่เฟี้ยวมากบอกว่าไปมีไปต่างประเทศด้วยที่แบบไปมาเลไปสิงคโปร์มันต้องล่องเรือผ่านมันล่องเรือผ่านอยู่แล้วแต่ว่าตัวอากงเองอ่ะพอเขามาอยู่เมืองไทยอ่ะเขาก็มาแต่งงานกับอาม่าแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้แล้วก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงอ่ะก็คืออากงจริงๆแล้วมีเมียอยู่ที่เมืองจีนอยู่แล้วอากงอ่ะแต่งงานกับอาม่าใหญ่แล้วก็มีลูกสาว1 คนแต่อากงอ่ะหนีทหารแล้วไม่อยากฆ่าคนไงเป็นหมอถ้านึกภาพตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตอนยุคปฏิวัติพอดียุคสงครามฝิ่นน่าจะก็มาเมืองไทยแล้วก็มาแต่งงานกับอาม่ายังจำได้เลยจ๋าด้วยความที่จ๋าเขาถึงได้มั่นใจมากว่าฝิ่นไม่มีวันทำให้เขาติดเพราะอะไรรู้ว่าเขาอยู่โรงฝิ่น เขาบอกว่ามันมีโรงฝิ่นอยู่ติดบ้านเขาบอกขนาดจิ้งจกยังเมาฝิ่นน่ะคือจิ้งจกกันล่วงลงมาเต็มเลยอ่ะแล้วจ๋าเขาเดินผ่านโรงฝิ่นทุกวันเขาก็ดูทุกวันไงได้กินเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ติดหรอกถ้าจิตเราแข็งพออะไรอย่างเงี้ยแล้วอากงเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งคืออากงเป็นคนชอบศึกษาธรรมะมาตั้งแต่คือเขาไม่ใช่ธรรมะหรอกเขาศึกษาเซนดีกว่าใช้คำว่าเซนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจีนที่อินโทรดูซเข้ามาเนี่ยมันจะมีเต่ากับเซนแยกชัดเจนม้าจำชื่อคนนี้ไม่ได้แต่เขาเป็นหมอชื่อว่าหมอนำเซียงหรืออะไรสักอย่างจริงๆม้าเสียดายมากรู้ว่าม้าอัดเทปเสียงอากงไว้แต่มันเป็นเทปม้วนอ่ะก็เลยต้องทิ้งมันไม่รอดมาถึงทุกวันนี้ใช่คือต้องบอกว่าอากงแล้วอากงเป็นคนจีนที่พูดไม่ค่อยชัดเป็นคนแบบตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่แล้วก็พูดไม่ชัดแล้วต้องบอกว่าอากงเป็นคนจีนที่ไม่ได้เป็นคนไทยจนกระทั่งปีสุดท้ายก่อนเสียชีวิตยังไม่ได้ซิติเซนไงไม่ได้เพราะสมัยเนี้ยอยู่ไทยเกินกี่ปีตามข้อกฎหมายมันก็แต่สมัยก่อนจะให้สัญชาติคนไทยสมัยก่อนกฎหมายไทยไม่แข็งแรงถ้าว่าสมัยนี้ไม่แข็งแรงก็ขนาดมีลูกแข็งแรงกว่าอีกอากงมีลูก5 คนมีลูก5 คนยังไม่ได้เลยจนลูกโตจนลูกเรียบร้อยแล้วสุดท้ายตอนกงตายจนเขาตายเขาก็ยังไม่เคยได้เจอเมียกับลูกเขาเลยคนแรกที่อยู่จีนแต่ว่าแม่มาเขาจะบินไปจีนตลอดไปเจอกันแต่เขาก็บินไปหลังจากแต่งงานกับป๊านะคือต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าก็ยังดีไม่แต่ก็ยังดีนะที่ก่อนมันแพงไม่แต่ก็ยังจ๋าก็เก่งนะรู้ address ด้วยอากงรู้จ๋าเขียนจีนได้นะเดี๋ยวจ๋าจบป .4 แต่จบครูจีนนะก็คือภาษาจีนได้ไอ้นี่ก็ท่องอีแต่เด็กแล้วที่จ๋ามหัศจรรย์คืออะไรรู้ว่าจ๋าอ่านภาษาอังกฤษได้หมดนะแต่แปลไม่ได้ที่เขาเรียนโฟนิกดังนั้นเขาอ่านได้หมดเลยชอบมากตอนเด็กๆก็ได้จ๋าสวัสดีค่ะอ่านว่ายังไงเพิ่งไปอ่านประวัติเซียนสูงทีนี้ก็ต้องบอกว่าอากงเนี่ยเขาก็ย้ายไปหลายที่แล้วก็มาจบที่ชลบุรีเขามาขายปลาต้องโกที่นั่นแล้วเราต้องยอมรับว่าบ้านหลังที่อากงอยู่ที่พวกเราไปกันทุกวันนี้มันไม่ใช่ที่ดินกงนะรู้ป่ะเป็นที่ดินวัดเจป่ะมันเป็นที่ดินของวัดแล้วเราก็เช่าหรือโรงเจเพราะตรงนั้นมันเป็นโรงเจใช่ไหมใช่ซอยนั้นเขาไม่รู้ว่าซอยโรงเจคนส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกว่าวัดจริงๆก็คือโรงเจแต่ว่าอันตีเขาก็เช่าสมัยก่อนมันก็จะเช่า100 ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่หรอมะเขาก็เช่าแล้วอากงก็ด้วยความที่ไม่ว่ารักษาใครกงก็ไม่เอาเงินแต่ตอนนี้เนี่ยคนที่บูรณะวัดบ้านหลังนั้นคือตีคนเดียวดูแลเพราะว่าพออาม่าเสียจ๋าก็แทบไม่ได้ไปแล้วจริงๆก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นข้ออ้างเนาะแต่ว่ามันก็คือความจริงคือจ๋ารักกงแล้วพอกงเสียปีถัดมาป๊าเสียเส้นประสาทเขาเลยเสียไปเพราะเขาช็อกคือเขาช็อกมากเพราะว่าผู้ชายทั้งชีวิตและไม่เพราะว่าทุกอย่างคือเป็นตามกงบอกเพราะกงเคยพูดไว้ก่อนที่เขาจะแต่งงานว่าเมื่อไรก็ตามกูเตี่ยบอกว่ามาม่าบอกว่าเตี่ยพูดว่าห้ามเขาแต่งงานแต่เขาด้วยความที่บ้านจนเนาะบ้านจนแล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นป๊าจะตายแล้ว
เอามาหาอากงคือต้องบอกว่าอากงเนี่ยพอเริ่มขายปลาท่องโกใช่ป่ะขายเช้าช่วงบ่ายก็จะไม่ได้ทำอะไรแล้วเขาก็จะศึกษาธรรมะฝึกสมาธิฝึกสมาธิแล้วเขาก็ไปเจอหลวงปู่เชยนี่เขามีคนนี่ไงหมอตันหมอเสียงใช่ก็คืออากงเขาก็ไปเจอเขาชอบไปวัดใหญ่ไปเล่นหมากรุกแล้วก็ไปโขกหมากรุกแล้วก็ไปไข่หมากรุกไทยหมากรุกจีนเนี่ยไม่เคยสังเกตว่าตอนเด็กๆก็ไม่สนใจไงแต่ที่ชอบไปเพราะว่าที่วัดใหญ่มันจะมีพระรูปหนึ่งมาจำได้จนทุกวันนี้พระรูปเนี้ยเลี้ยงหมาสปิท5 ตัวที่หมาทำงานได้แล้วด้วยความที่หมา5 ตัวเนี้ยทำให้หมามีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรในโลกที่ทำไม่ได้ใช่นนโตม้ายังพาไปหาเขาอยู่เลยเพราะเขามีไม้อ้อของอากงแล้วทุกวันนี้เขายังรักษาคนนะเขาเอาไม้อ้อตีคือต้องบอกว่าหมาเขามหัศจรรย์มากหมาเขาถูพื้นหมาเขากวาดบ้านหมาเขาซักผ้าหมาเขาปีนต้นไม้ได้คือหมาสปิท5 ตัวเนี้ยแม่งไม่เหมือนหมามันเหมือนคนน่ะนึกออกปะแล้วมันก็ช่วยพระองค์เนี้ยทำทุกอย่างเลยเว้ยแล้วหมาก็จะแบบกูไปเนี่ยคืออากงไปเล่นหมากรุกกูไปเล่นกับหมามันเป็นอะไรที่เราก็แบบสนุกแล้วเราต้องยอมรับว่าสวัสดีครับจำได้เลยว่าจ๋าเล่าให้ฟังว่าตอนอากงอยู่กับหลวงปู่เชยจ๋าจะเกลียดมากคือพี่น้องทุกคนด้วยความที่จ๋าเป็นลูกคนโตใช่ไหมแล้วกงเขาก็จะแบบอยู่กับหลวงปู่เชยจ๋าก็เล่าให้ฟังต้องยอมรับว่าช่วงตอนตรงเนี้ยมาม่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ที่รู้เพราะว่าจ๋าเล่าไม่จ๋าก็ตีแล้วสักคนหนึ่งในโนจ๋าเล่ายกตัวอย่างเช่นตอนอากงเคยหนหนึ่งอากงเขาไปเดินตลาดแล้วเขาก็ไม่ระวังรถก็จะชนแล้วอยู่ๆเขาก็มีความรู้สึกเหมือนมีใครผลักมันก็ล้มไปข้างหน้าก็รถก็ไม่ชนรถก็เลยไม่ชนเขาปรากฏว่าเขาไปหาหลวงปู่เชยจ๋าไปด้วยเขาก็จะพูดว่าวันเนี้ยเดินไม่ดูตาม้าตาเหลือดีนะผลักทันอากงก็เลยรู้ว่าที่มาช่วยหลวงปู่เชยผลักแล้วจ๋าเขาจะเกลียดมากคืออากงถ้าพวกมึงเห็นอาม่าจนอายุจนตายอาม่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะแต่ขี่จักรยานโคตรเก่งแล้วขี่เท่มากคือหลังจากเขาตายเขาฟื้นมาเขาตายไป7 วันแล้วเขาฟื้นขึ้นมาใช่ปะปากเขาแบบยังกับกันไกลเวลาเขาด่าเขาก็จะด่ารถเวลาขับรถเขาใหญ่ที่สุดในถนนคือเขาจะขี่จักรยานแล้วเขาก็จะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาม่าเขาจะเป็นคนที่เลี้ยงลูกกรอกเลี้ยงผีอันนี้สายอาคมของสายอาคมของจริงอาม่าเขาจะออกแนวนั้นอากงเขาจะสายเซนนึกออกวะแต่ก็พ่ออาม่านั่นแหละอากงก็เลยเริ่มทำคือพออากงสมาธิดีๆจำได้ว่าหลวงปู่เชยนั่งสมาธิจนนกมาทำรังเก่งแค่ไหน3 เดือนไม่ลุกขึ้นมาเลยแล้วอากงเขาก็ต้องไปเฝ้าอาจารย์นี่ใช่ไหมเขาก็ไปเฝ้าปรากฏว่าคนจีนสมัยก่อนนี่อย่างนี้ทุกคนใช่อยากเห็นรูปปรากฏว่าเดี๋ยวไว้หาอาม่าเคยถ่ายให้แล้วไม่ขึ้นเขาเขาหน้าค่อยโชว์ไม่ต้องขึ้นเขามีรูปเลยมีอยู่ที่บ้านแต่ไม่ได้เอามาอยู่บ้านจ๋าไม่แต่ว่าปรากฏว่างูเห่ามันเลื้อยมามันเลื้อยเข้ามาอากงก็เลยเอาไม้ยกแล้วก็เตรียมจะตีเลยเว้ยอยู่หลวงปู่เชยนั่งอยู่หลวงปู่เชยก็ลืมตาขึ้นมาแล้วพูดว่าเขามาขอกินน้ำจะไปตีเขาทำไมแล้วหลวงปู่เชยก็เอาน้ำใส่มือแล้วงูเห่ามันก็มากินที่มือนึกออกปะอันนี้คืออันที่มาให้ความรู้สึกว่าสุดติ่งคือแบบว่าหาปัจจุบันคงไม่มีคำว่าจ๋าเป็นสรรพนามแทนใครเหรอแทนแม่แทนยายของยายนนแม่ม้าลูกเซียนสูงคือเราจะไม่เป็นลูกคนโตของเราจะไม่ได้เรียกว่ายายบุ้ยนะเราเรียกจ๋าทั้งบ้านก็คือถ้าเป็นลูกหลานก็จะเรียกยีบวยก็เรียกจ๋านะเรียกจ๋าตอนนี้เรียกติดตามหลานไงใช่ก็เรียกติดตามแต่สมัยก่อนเรียกหม่าไม่ก็ยีบวยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่ตลาดจะเรียกยีบวยแต่ลูกหลานจะเรียกจ๋าจะติดตามคือแม่เพราะว่าที่ตลาดจะเรียกเจ๊เชงก็คือแม่หม่าแล้วก็จะมียีบวยยีติ๊กลูกหลานชื่อลูกชื่อหลานที่บ้านคือที่ชลบุรีเขาจะรู้จักแค่บวยกับติ๊กเพราะว่าอีตาเขาถูกเอามาเลี้ยงที่กรุงเทพแล้วลูกหลานบ้านกงมีผู้ชาย2ก็คือกูหัวกับกูเคี้ยวแต่ว่าจ๋าเป็นลูกคนแรกลูกคนโตต้องบอกว่าลูกหลานทั้งหมดมีลูกสาวอยู่ติดตัวกง2 คนก็คืออันตีกับจ๋า
จริงๆอ่ะอันตี้อ่ะเขาชื่อติ๊ก อืม แต่ด้วยความที่สมัยก่อนอ่ะอยากเป็นเปิร์สการ์ดก็เลยเรียกแอนตี้แต่อีหลานๆทั้งหลายเรียกไม่เป็นเรื่องแอนตี้ ก็คือมัน เรียกติดมา จะ จาก มี นี้ สวัสดีแอนตี้มาหานะหลานๆก็จะแอนตี้สะกดไม่ได้ก็เลยเป็น อันตี้ ก็เลยกลายเป็น ใช่ใช่ใช่ คุณน้า คือต้องบอกว่าสมัยเด็กๆอ่ะจำได้เลยว่าไปบ้านกงอ่ะ อ่า รู้เปล่าว่าจักรยาน3 ล้ออ่ะคันใหญ่ๆเลยนะ ใหญ่มากอ่ะก็มีบ้านกงม้าจำได้เลยว่าบ้านกงอ่ะเป็นบ้านแรกที่ม้าเห็นทีวี อืม มีคนซื้อทีวีให้เครื่องเท่านี้ใหญ่มากอ่ะแต่ไม่มีไฟฟ้า เพราะชลบุรีสมัย มันไม่มี ไฟ ที ไม่ วี ถึงแต่กรุงเท คื พ อ ไฟถึง มันไม่มี แล้ว ทีวีอ่ะแล้วม้าก็จะให้ความรู้สึกว่า มันบอกมีน้ำแข็งด้วยนะ ไม่แล้วที่มีสมัยนั้นมีน้ำแข็งแล้ว แต่ต้องซื้อจากกรุงเทพเข้าไป ใช่ต้องซื้อ คิ จา ด ก ส กรุงเทพ ภาพยกน้ำแข็งจากกรุงเทพไปชลบุรี ใช่คือม้าจำได้เลยว่าสมัยม้าเด็กๆอ่ะม้าชอบนั่งสำล้อเวลานั่งตักกงอ่ะเราตัวนิดเดียวกงตัวเบลอกงสูง2 เมตร 10ใช่ป่ะ อ่า แล้วก็นั่งอยู่บนตักอ่ะเด็ก 4-5 คนนั่ง กระเต ตั ง ก กัน คน ไป คนเดียวอ่ะคือตัวแกใหญ่มากนึกออกปะแล้วเวลาคนขี่สำล้อม้าปากหมาด้วยแหละม้าเคยพูดกับกงว่ากงตัวเบลอเลยอ่ะแล้วคนขี่แม่งตัวติดเดียวอ่ะสงสารมากอ่ะ อืม คือแต่กงเขาก็จะหัวเราะแล้วก็แบบว่า แต่กงเป็นคนไม่ค่อยชอบพูด แล้วม้าบอกได้เลยว่าบ้าน ก็ เรา เหมือน อ่ะ คนจีนสมัยก่อนปะที่พอแก่แล้วจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ปะคนที่เรียนเซน โน ส่วนใหญ่ มาว่า จะไม่ค่อยพูดเนาะ ใช่เขาปฏิบัติไงเพราะว่าหลวงปู่เชยจะให้เก็บวาจา เพราะว่าไม่ว่ากี่คนที่เรียนเซนถ้าเราอ่านหนังสือเขาเราจะรู้เลยว่า ตอนบั้นปลายชีวิตเนี่ยบางคนแม่งแทบไม่พูดตลอดชีวิตเลยอะ อ่ะเล่าต่อทีนี้เล่าในส่วนของอากงกับหลวงปู่เชยดีกว่าเพราะคนส่วนใหญ่จะชอบไปอ่านของโทมยันตีแล้วก็จะมีหลายๆเรื่องใช่ไหมคะพี่อ๋อเอาเล่าพี่อ๋อไม่แน่ใจว่าในโทมยันตีเขียนไว้เยอะแค่ไหนนะคะแต่ว่าบอกได้เลยว่าจำได้เลยว่าก่อนจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เชยอันนี้มาเล่าในมุมของจ๋าแล้วกันเนาะก็คืออากงอ่ะก็ตามผู้ชายคนนี้ อืม จริงๆแล้วใครๆก็เรียกว่าขัวตาเชยบ้า เพราะว่าเขาแต่งตัวเหมือนคนบ้า คือเขาใส่เสื้อผ้าขาด ก็คือไม่เหมือนพระ แล้ว แหละ ไม่เหมือนพระ ไม่ดูปฏิบัติอย่างที่ทุกคน ใช่ เอาเป็นว่า มา ถ้าหลวงปู่เชยมาไลฟ์เนี่ยก็อาจจะโดนเรียกให้ศึกเหมือนพระสงฆ์รูป ใช่ใช่ใช่คือต้องบอกว่าหลวงปู่เชยอ่ะไม่มีความเป็นสงฆ์เลยในสายตาของคนยุคนั้น อืม แต่ที่อากงม้าเคยถามจ๋าว่า แล้วอากงทำไมถึง เชื่อ อยาก ใช่ไหม ไปเป็นลูกศิษย์คนนี้ม่าบอกว่า เพราะว่าเขาอ่ะไปเจอพระรูปเนี้ยทุบหัวปลา อืม พระเนี่ยห้ามฆ่าสัตว์ถูกปะ ใช่ แต่กงอ่ะ ทุบหัว เจอ ปลา เจอพระจับปลาแล้วก็ทุบหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็หั่นชับแล้วก็โยนใส่หม้อกงก็บอกพายเหี้ย ต้มฆ่าสัตว์ คือแบบว่ามึงฆ่าสัตว์อ่ะนึกออกอ่ะแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็ต้มหม้ออยู่ริมลำธารนั่นแหละแล้วก็นั่งกินซุปอันนี้ แล้วอยู่ๆหลวงปู่เชยก็มองหน้ากงแล้วก็บอกว่ากินปะ อืม พอกงกินเข้าไปอ่ะซุปเหี้ยอะไรฝาดชิบหาย พอเสร็จแล้วหลวงปู่เชยก็บอกว่าอ่ะเอาหม้อไปล้าง ล้างหม้อ พอกงไปดูในหม้ออะแม่งมีแต่ใบไม้อ่ะ อ่า มันไม่มีปลาอยู่ใน ไม่มี นั้ ก น ล้าง เล ปลาย อ่ะ ไม่มีเศษ แต่ปลาที่เห็นน่ะมันเป็น แล้วมันเลือดสาด อ่า เต็มพื้นกงก็เลยแบบ นะ แล้วก็เจอแบบหลวงปู่เชยไปนั่งสมาธิอยู่กลางทุ่งนา แล้วฝนตก ตรงบริเวณหลวงปู่เชยไม่ตกเลย ไม่มีฝนเลย ไม่เปียกด้วย หลวงปู่เชยเสียได้ไง อันนี้นนท์ไม่เคยถามจ้า นั่ง จ๋าบอกว่าเสียก็คือเหมือนจ๋าบอกว่าแค่นั่งเฉยๆแล้วก็ไป ใช่นั่งสมาธิ คือต้องบอกงี้เดี๋ยวมาเล่าให้ถึงตรงนั้นก่อนเดี๋ยวมาเล่าก็คือปรากฏว่าจริง ๆ พอ10 ปีให้หลังจากที่เขารับปากอะ10 ปีให้หลังเขาก็มีอีกแล้วเขาก็ตาย ซึ่งจะบอกว่าที่เอามาเล่าเนี่ยเป็นเพราะว่าพ่อกูก็เป็น คือตอนป๊าแต่งงานกับม้าป๊าไปจุดธูปบอกหลวงปู่เชยว่าจะไม่มีคนอื่น แล้วป๊าต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่น ก็ไม่คิดว่าจะมีคนอื่นแค่ไปนอนกับผู้หญิงเอง เดี๋ยวเอามารีอัพโหลดให้กันแล้วกัน ปรากฏว่าป๊าไอ้นั่นอะจู่เน่ากลับมายกมือขอโทษจ๋าบวยเฮียผิดไปแล้ว อันเนี้ย อิ อัน ชา นี้ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า คือใครก็ตามที่จุดธูปม้าจะบอกว่าพ่อเราอะจ๋าก็บังคับให้จุดธูปกับหลวงปู่เชย ใช่นะ ถึงได้บอกว่าจริงๆแล้วอะเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าหลวงปู่เชยอ่ะก็อยู่กับกงมาจ๋าเนี่ยเขาเป็นลูกคนโตเขาจะถูกบังคับให้ขี่จักรยานขึ้นเขาทุกวัน มึงรู้ใช่ไหมว่าขึ้นเขาลำบากแค่ไหน โคตรเหนื่อยแต่จ๋า
อยากจะบอกว่าจุดที่พวกเราขึ้นไปยังไม่เท่า เพราะมันมี ที่จ๋าไปนะ เพราะว่าจากจุดที่พวกเราขึ้นอ่ะมันต้องขึ้นไปอีกข้างบนมันจะเป็นลานสี่เหลี่ยมโล่งๆแล้วหลวงปู่เชยเขาชอบนั่งสมาธิข้างบ ต้น น ไม้กินคนอยู่ตรงนั้นด้วยปะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอเค ทีนี้เล่าในส่วนที่คนอื่นไม่รู้จักละกันเนาะเพราะว่าคืออยากจะบอกว่าหลวงปู่เชยอ่ะกับอากงอ่ะด้วยความที่หลวงปู่เชยอยู่ข้างบนจ๋าก็ต้องขี่จักรยานขึ้นไปเอาอาหารขึ้นไปทุกวันเว้ยต้องทำทุกวัน ไอ อ่ะ ที่ป้าอีทเขียนว่าจะไปหาแล้วกลัวผีอย่างเงี้ย อันเนี้ยนนว่าเป็นอันนึงที่นนว่ามันไม่น่า ไม่ ใช่ จริงเพราะว่าจ๋าเป็นคนไม่กลัวผี จ๋าเป็นคนที่มันมีตำนานที่ถามก๊อปปี้เนี่ยคนชนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอายุ20กว่าๆไม่ถึง30เนี่ยมันก็บอกว่ามันยังมีเรื่องเล่านี้อยู่นะ ใช่เพราะว่า ก็คือเรื่องเล่าที่คนเอาศพอะไปเอากระโหลกคนจริงๆ ไปแขวนหน้าบ้าน ไม่ใช่กะโหลกเป็นโครงกระดูกทั้งผืนเลย ใช่เป็นโครงกระดูกของคนทั้งคนเนี่ย ทีนี้ก็ต้องบอกว่าพออากงมาเล่าสับไปสับมาว่ะอากงอ่ะเขาก็อยู่กับหลวงปู่เชยใช่ไหมแล้วหลวงปู่เชยก็สอนม้าจำได้เลยสิ่งหนึ่งที่จ๋าบอกอ่ะเขาบ่นม้าแล้วม้าก็มาบ่นพวกหนูคือตอนนั้นม้ายังเด็กม้าก็เป็นเจ้าหนูจำไม่ใช่ป่ะถามอ่ะแล้วจ๋าก็บอกทำไมพวกมึงต้องถามเยอะแยะวะมึงรู้ไหมตอนพ่อกูเรียนกับหลวงปู่เชยอ่ะเขาสอนยังไงทุกคนก็มองหน้าว่าสอนไงม้าบอกว่าอากงเดินเข้าไปกราบหลวงปู่เชยแล้วหลวงปู่เชยพูดว่าพุทธไปแล้วพุทธมึงไงกูคำเดียวกูจะรู้เรื่องไหมกูจะรู้เรื่องไหมแต่กงรู้เรื่องว่ะเฮียกงรู้เรื่องแล้วก็แบบงงคือหลวงปู่เชยอ่ะเขาก็จะแบบว่าเขาจะไม่ค่อยเหมือนคนปกตินึกออกปะอย่างปีนขึ้นไปบนต้นตาลอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดใบตาลเว้ยแล้วก็เสียบหลังแล้วก็บอกกูจะบินแล้วเว้ยแล้วก็บินเดินลงมาน้องมาแบบนะแล้วที่มันประทับใจอ่ะจะบอกว่าเวลากงเขาไปเล่นหมากรุกหรือไปที่วัดใหญ่อ่ะหลวงปู่เชยอ่ะเขาจะไปศึกษาธรรมะกับหลวงปู่เชยใช่ปะแต่หลวงปู่เชยอ่ะเขาก็จะชอบนอนในโรงแล้วเขาก็จะชอบโวยวายคือเวลาเราบอกว่าอรหันต์น่ะเรียบร้อยมาถึงพูดว่าไม่จริงเพราะหลวงปู่เชยพูดเลยเดินออกมาจากโรงอย่างเงี้ยงกชิบหายมึงจะงกกันไปไหนตายหาไปแล้วยังจะหวงอีกอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่เชยจะออกแนวนี้นึกออกปะหรืออย่างเวลาเราเห็นนะมีอันนึงที่ม้าคนถึงเรียกว่าขัวตาเชยบ้าเพราะว่าหลวงปู่เชยอ่ะอย่างมีแม่ชีคนนึงหลวงปู่คงนั่งดูแล้วเห็นน่ะว่าแม่ชีคนนี้คือเป็นคนที่มีกรรมร่วมกันมาแม่ชีคนนี้เขาก็คุกข้าวให้หมาแมวใช่ไหมแล้วหลวงปู่เชยก็บอกว่ามีข้าวแบ่งไหมอยากขอกินแม่ชีก็บอกเขาก็โยนอ่ะจานใส่ข้าวหมาแล้วก็โยนให้หลวงปู่บอกว่าอยากกินอยากแดกใช่ไหมแดกไอ้นี่สิแล้วก็โยนลงไปคืออากงอ่ะก็จะวิ่งไปเพื่อที่แบบอาจารย์อยากกินอาจารย์อยากกินใช่เดี๋ยวเอามาให้ซึ่งอากงก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำอาหารมาให้อาจารย์เขาทุกวันทำไมอาจารย์เขาต้องไปขอแม่ชีคนนี้กินปรากฏว่าสิ่งที่หลวงปู่เชยทำอ่ะหลวงปู่เชยเอาข้าวจานนั้นไปล้างน้ำก๊อกแล้วก็กินจนหมดเลยด้วยนะเว้ยคือจ๋าบอกว่ามันคงเป็นการชดใช้อ่ะเหมือนแบบอยากชดใช้อ่ะนึกออกปะแล้วหลวงปู่อ่ะก็จะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนปกติอ่ะอย่างเคยมีคำว่าสำรวมในพระยุคนี้แทบใช้ไม่ได้เลยมีผู้ชายคนหนึ่งคือเขาปักแรดอ่ะสมัยก่อนไม่ค่อยมีคนขึ้นเพราะมันมีต้นไม้กินคนมันมีลิงดูดเลือดมันมีอะไรพวกเนี้ยใช่เมื่อก่อนมันมีน้ำตกประเด็นคือตอนนี้มันไม่มีแล้วไงน้ำตกอ่ะอากงบอกว่าหลังน้ำเคยมีหนตอนม้าเป็นเด็กอะอากงแต่ตอนนี้มันไม่มีน้ำตกเอาทองคำมาให้ดูเป็นทองคำจากแต่ครั้งที่เราเคยเห็นในร้านที่น้ำป่าที่เรารองเท้าอะไรใช่ช่วงนั้นก็มีคือต้องบอกว่าอากงอะไปเอาทองมาแท่งเบลเลอร์เลยเว้ยแล้วก็มีสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นด้วยแต่เขาบอกว่าเอามาให้ดูเฉยๆแล้วเขาก็ไปคืนให้กูหน่อยก็ไม่ได้เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นปู่โสมคือซึ่งตอนนี้นะครับสมบัติของญี่ปุ่นถูกซ่อนอยู่นะครับก็ยังไม่มีคนนะครับขึ้นไปเอาเลยขึ้นไปเอาทองนะครับใช่หน้าโควิดใครสนใจนะครับนนยาครูขอเดี๋ยวนนให้โกโปรอันนึงไปบ้าจะเรื่องไม่เป็นไรโกพอคุณตายข้างบนแล้วโกโปรมันจะส่งมาให้นนเองไม่ต้องห่วงทีนี้มาต้องบอกว่าหลวงปู่ที่เวลาอย่างสมมติจ่าเขาไปเล่นปูเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดนกัดบอกใครกับหลวงปู่สวงอากงเขาก็หลวงปู่เขาก็รูปเงี้ยแล้วมันก็ติดแต่ที่ประทับใจที่สุดที่แบบช็อกเลยคือมันมีคนขึ้นไปตัดต้นไม้ข้างบน
แล้วบอกว่าตัดเขาแล้วก็ขา คือมันมีต้นไม้ต้นเนี้ยซึ่งม้าทันนะ อ่า คือต้นไม้ต้นเนี้ยพอการเอามีดไปสับอะเลือดมันไหลจริงๆนะเว้ย เป็นยาง มัน เป็นสีแดง มันไม่เป็นยางมันออกมาเป็นเลือดเลยเว้ย น้ำเลย มันเป็นเลือดเลยแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ปรากฏว่ามันไม่มีใครกล้าตัดไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย อยู่ๆมันมีนายพรานคนหนึ่งอะขึ้นไปตัดเขาจ้างให้ไปตัดสับมันอะความรู้สึกอะคือตัดต้นไม้ แต่ปรากฏว่ามีดอะมันมาตัดขาตัวเองขาด ฟัน เล ล ย ง เว้ มาย ขาด ขาดเลย แล้วก็ร้องสิร้องแล้วก็ตะโกนขวตา ช่วยด้วย หลวงปู่เชยได้ยินได้ยังไงกูยังงงอยู่ คือมันอยู่คนละที่เลยอะแต่หลวงปู่เชยอะได้ยินแล้วก็มา แล้วหลวงปู่อะก็ลองนึกสภาพเราเจ็บอะขาเราขาดใช่ป่ะเราเจ็บจะตายหา ไม่ว่าใครจะต่อยังไงกูคงตอบว่าใช่อะไอ้ผู้ชายคนนั้นอะหลวงปู่เขาเอามาจับบอกเข้ายังไอ้ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเข้าแล้วหลวงปู่อะเขาจะเคี้ยวน้ำหมากตลอดเวลาเขาก็จะพ่นฟึบเชื่อแบบว่าขาแม่งติดเหมือนไม่เป็นอะไรเลยอะไม่เป็นอะไรเลยอะแล้วอากงอะเขาก็ขออนุญาตถ่ายรูปหลวงปู่เชยเรามีรูปหลวงปู่เชยแค่รูปเดียวเพราะอากงขออนุญาตถ่ายรูปไว้นะแล้วที่สำคัญคืออะไรว่า รูปทานนะ รูปถือติกานะ ใช่มึงรู้เปล่าว่ารูปปั้นของหลวงปู่เชยที่อยู่ที่บ้านอากงอะอันนั้นอะที่มันมหัศจรรย์คือมันคือไม้ไผ่เขาเอาไม้ไผ่มาสร้าง แต่ที่มันตลกคือหลังจากทำไม้ไผ่เสร็จแล้วอะมันกลายเป็นปูนได้ยังไงไม่มีใครรู้ไงนึกออกปะแล้วอย่างที่กัดเห็นอะถ้ากัดทันอะกัดก็จะจำได้ว่าซิก้ากัดคิดสิว่ามันตั้งแต่ม้าสมัยเด็กๆอะจนวันเนี้ยมันไม่ได้ยังไงคือรูปปั้นหลวงปู่เชย ตอนนี้ ตั้ เรา งแต่ ก็ยัง กง ไม่ อยู่ กล้าเปิดตู้เอาซิก้าไปเปลี่ยนใหม่ ไม่มีใครกล้าเปิดเนี่ยแต่ซิก้าก็ไม่ทุกปีอ่ะคือไม่ทุกปีอ่ะจนมันหมดอ่ะนึกออกปะแล้วม้าก็ให้ความรู้สึกว่าตอนเราเป็นเด็กเราไม่ได้สนใจอะไรมากมายไงเราไม่ได้แคร์ว่าคือไม่เคยเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้นึกออกปะ แล้วก็บอกว่าก็อยู่ด้วยกันก็โตมาก็เจออย่างเงี้ย ม้าก็คงรู้สึกไม่ต่างกับจ๋าเขาก็นั่งบทประหลอดเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบ เพราะว่ามันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วเรา แต่บทประหลอดนี่น่าเบื่อจริง ใช่แต่ม้าจะต้องบอกว่าม้าเองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบให้คนมาหากงเพราะเวลากงไม่มีคนอ่ะกงก็จะเล่นกับเราแต่เชื่อไหมตั้งแต่ม้าคือม้าจะต้องป๊าจะขับรถไปบ้านอากงทุกอาทิตย์ ไปขับจากกรุงเทพไปชลบุรี ทุกอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ทั้ง2 วันจะต้องไปอยู่ชลบุรีซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากงอ่ะเขาจะมีแขกตลอดเวลา หัวกระไดไม่แห้งของจริง ไม่เคยว่างเลย คือสมัยนั้นอ่ะไม่มีอินเทอร์เน็ตม้าก็ไม่เข้าใจว่าเขาดังได้ยังไงแต่คือมึงดังมากอ่ะมึงดังมากระดับเบอร์ที่แบบคนมาหาเยอะมา แล้ว ก ไม่มี GPS ไม่มี Google Map ด้วยนะ ไม่มี ต้องมาให้ถูกจริงๆนะ แล้วบอกได้เลยว่าคนก็มาหาคืออากงรักษาคนตั้งแต่ยุคนั้น วัดมันก็ไม่ได้หาง่ายนะปัจจุบันถ้าไม่มี GPS ก็คือเลยทางเข้าวัดไม่รู้กี่ร้อยรอบ ใช่แล้วต้องยอมรับว่าที่ป๊าพ่อมาเขาไปหาอากงอ่ะก็เพราะว่าเขากำลังจะตายแล้วเขาก็ไปหาอากงแล้วอากงก็รักษาเขาแล้วด้วยความที่อากงมีลูกสาว2 คนไม่ว่าจะเป็นอันตีกับมาเขาโดนบังคับให้นั่งสมาธิหมดจ๋าเนี่ยนั่งสมาธิน่ะ2 ขวบ ถึงจะไม่ชอบนั่งกันทั้งคู่ป่ะ อันตีอ่ะก็โดนนั่งตั้งแต่2 ขวบแล้วสิ่งที่อากงเขาทำอ่ะแล้วมาต้องบอกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ที่เขาสามารถทำให้เด็ก2 คนนี้นั่งสมาธิแล้วเห็นนู่นนั่นนี่ได้คือจ๋าเนี่ยเริ่มดูให้จอมพลป.จอมพลสฤษดิ์ตั้งแต่อายุได้12มั้งอันนี้คือนั่งดูเลยคืออยู่กับกงติดกงคือไม่บวยก็ติ๊กต้องนั่งอยู่ตรงนั้นอะคือมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งอยู่กับกงแล้วก็จะมีต้องบอกว่าอย่างธมยันตีอาศีวิทย์หรือใครก็แล้วแต่ที่มากล่าวอ้างกันอะคือลูกบุญธรรมหมดก็คือคนที่มาหากงแล้วพอกงรักษา สมัยนั้นเนี่ย ก็รัก นนจำได้ว่าคนจีนเขาพูดว่ามันจะต้องมีพี่น้องปะที่สาบานตนมีพี่น้องแบบ3 ก๊กอ่ะอันนั้นก็คือฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมแบบ3 ก๊กเหมือนกันมะ คือมันมีทั้งคนเห็นผลประโยชน์แล้วก็มาต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะขอโทษนะที่ต้องพูดตรงนี้ก็คืออย่างมีลูกบุญธรรมกงคนหนึ่งถึงขนาดว่ามาขอใช้นามสกุลเลยเพราะว่าเป็นคนจีนแล้วไม่สามารถอยู่แผ่นดินไทยได้ถ้าไม่มีนามสกุลในยุคนั้นเขาก็มาขอหรืออย่างพวกคนที่มาหากงแล้วมารักษาส่วนใหญ่ก็คือมาหากงแล้วกงรักษา
เหมือนป้าอินอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นลูกแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราก็เอาเป็นว่าเราไม่ไปแตะคนอื่นแล้วกันเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าลูกกงเยอะมากอะมากจำได้ว่างานศพกงเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จนม้าตะลึงเรามีรูปอันนี้เรามีรูปเรามีเอาอย่างนี้ดีกว่าเขาสร้างเมนเผาอากงคนเดียวอะแล้วที่สำคัญคือแห่ทั้งจังหวัดชลบุรีแห่จริงๆนะแล้วก็4เหล่าทัพมาหมดคือแบบพระราชทานเพลิงแล้วม้าจำได้เลยว่างานศพกงอะเป็นอะไรที่ม้ามีความรู้สึกทำไมคนมันเยอะจังวะทำไมเยอะจังงานใหญ่แล้วต้องยอมรับว่าม้าจำได้เลยว่าวันที่อากงตายอะจ๋ากับม้าอยู่ที่กรุงเทพต้องบอกว่าประมาณ3เดือนก่อนกงเสียจ๋ากับพวกเราไปที่บ้านแล้วกงก็พูดว่าบวยเอ้ยเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะเย่บวยมาเชียไปไหนอีกล่ะ จะไปลัดไหนอีกล่ะ คือจ๋าคิดว่าโกงจะไปจีนไม่ออกมาเพราะว่าจะไปแล้วเหรอเพราะว่าเขาได้เป็นคนไทยแล้วในตอนนั้นอ่ะทีนี้ต้องยอมรับว่าจ๋าต้องบอกว่าจ๋ากับเตี่ยคือเขาสนิทกันไงเขาก็จะพูดอ้วกกันลือเนาะไม่ได้เรียบร้อยอะไรขนาดเบอร์นั้นแล้วก็ต้องยอมรับว่ากงเป็นคนพูดน้อยแล้วพูดเหมือนเซนอ่ะพูดแบบพูดไม่ครบอ่ะโอเคพูดให้เราถ้ารู้วิธีการพูดของเซนก็คือพูดที่ไม่พูดครับพูดแบบกัสโนวาตลอดเวลาคือพูดแล้วแบบต้องไม่เก็ตนะไม่งั้นไม่เก็ตอ่ะประมาณนั้นจ๋ากับตีอ่ะด้วยความที่เขานั่งสมาธิน่ะ2 ขวบแล้วอากงอ่ะเขาก็ฝึกลูก2คนนี้นึกออกป่ะจำได้เลยว่าจอมพลสฤษดิ์เรียกจ๋าว่าคุณหนูเขาเอาวิดีโอมาให้ดูตอนงานแต่งงานยังขึ้นไปพูดสปีดให้เขาเลยอ่ะคือตอนนั้นอ่ะต้องมีรูปด้วยนะเรามีรูปหมดเลยใช่เพราะว่าตอนนั้นบ้านจ๋าทิ้งทุกอย่างต้องยอมรับว่าอากงอ่ะตอนนั้นอ่ะเป็นที่รู้จักของคนเยอะมากทั้งในประเทศและนอกประเทศคือเจ้าหญิงมาเลเซียก็เสด็จคิงมาเลเซียก็มาคือพวกเนี้ยมากันหมดเลยแล้วก็ต้องยอมรับว่าอันตีอ่ะเป็นลูกสาวคนเล็กใช่ปะอากงก็ยิ่งไม่ให้แต่งงานใหญ่เลยเพราะว่าลูกสาวคนโตแอบหนีแต่งงานต้องยอมรับว่าอากงไม่อยากให้แต่งงานแต่จ๋าตอนนั้นมองว่าพ่อก็จนเนาะแล้วคนมาหาเยอะพ่อก็ไม่เคยเอาเงินไม่เก็บตังค์แถมให้ไปช่วยไปอีกใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าจ๋าไม่มีเงินแล้วจ๋าก็ให้ความรู้สึกว่าถ้าไม่แต่งงานก็ไม่มีพี่น้องคนอื่นหรือพ่อก็จะลำบากยิ่งพ่ออายุเยอะขึ้นก็จะลำบากนึกออกปะจะทำยังไงใช่แล้วเพราะต่างคนต่างไม่มีใครมีเงินไม่มีใครใช่อันตีตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่อันตีไม่จบเหมือนกันไม่หมายถึงว่านางก็ที่แกเล่าก็คือแกก็มีเรียนหนังสืออยู่นางก็ห้าวเป้งคือต้องบอกว่าตีอ่ะก็มีวิธีหาเงินของตีเนาะแต่ว่าตีอ่ะมาห้าวมากๆก็คือมาแต่งงานแล้วเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมาจำได้เลยว่าอากงตัวใหญ่ๆเหลือตัวนิดเดียวตอนที่แกปิดโปรเจกต์ได้โนอากงตายแล้วแกถึงเสียใจที่สุดเพราะแกมารวยหลังอากงตายแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่ารวยก่อนกงตายก็จะได้ดูแลโอ้โหเขาดูต้องบอกว่าเขาดูแลอาม่าจนวินาทีสุดท้ายอ่ะแต่เรื่องอาม่าก็เด็ดเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคือหนีแต่งงานก็คือม่าป้าเขามาที่บ้าน13 ปีอ่ะเขาขอแต่งงานแล้วก็ไม่เคยได้แต่งเพราะว่าอากงไม่ให้แล้ววิธีเขาทำคือไงอากงอยู่ข้างบนอาม่าอยู่ข้างล่างถ้าม่าอยู่ข้างบนพอป้าจะเดินขึ้นข้างบนอาม่าก็เรียกม่าลงมาเขาจะเจอกันตรงบันได13 ปีมึงคิดดิก็ไม่ได้แต่งงานจนตอนหลังม่าหนีออกจากบ้านไปกินข้าวกับป้าแล้วก็ดูว่าป้าเปย์ไหมคือถ้าแดกแล้วแบบว่าขี้งกม้าก็จะไม่เอาแล้วม้าก็บอกว่ากลัวนะนี่อันนี้คือรับหลังพ่อเสียแล้วนะม้าพูดว่ากลัวนั่งดูจนชัวร์แล้วว่าพ่อมึงจะรวยเลี้ยงได้กูเห็นเลยว่าพ่อมึงรวยแล้วกูก็เห็นเลยว่ากูจะรวยขึ้นแล้วเลี้ยงพ่อแม่ได้แล้วพ่อมึงไม่เจ้าชู้ดังนั้นกูก็แต่งแล้วเขาก็แอบไปแต่งงานกับป๊าโดยที่อากงไม่รู้เรื่องงานแต่งงานม้าไม่มีอากงมานะแอบไงพ่อแอบหนีมาเรียกว่าแอบได้ไงทำไมกลายเป็นว่าทุกคนรู้หมดยกเว้นเซียนสูไม่รู้มันรู้อีกทีตอนมีร้านเลยปะไม่รู้หลังจากแต่งเสร็จแล้วป้าม้าเขาก็ไปขอขมากันนึกว่ารู้แบบอีกทีคือมีป้าอ้อเลยโนแต่ต้องยอมรับว่าอากงรักป้ามากอากงพูดเลยว่าไอ้บุญเป็นคนดีแล้วอันตีก็รักป้ามากแล้วอันตีมาอยู่กับพวกเราด้วยตอนที่ป้าม้าแต่งงานคือน้องก็ได้มาพึ่งพิงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้
ต้องยอมรับว่าอากงอ่ะเขาก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วจ๋าก็เริ่มดูแลให้เงินให้อะไรแล้วป๊าก็รักอากงมาก ดังนั้นป๊าก็จะซื้อที่หลายอันที่อากงสั่งให้ซื้อแต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือเวลาไปบ้าน ซื้อไว้ขายนะครับไม่ได้ซื้อไว้เก็บนะ โนเพราะอากงสั่งไว้ว่ากงพูดดีมากกงพูดว่ากูตายเมื่อไหร่ปีถัดไปไอ้บุญก็จะตายแล้วรู้ว่าลูกตัวเองไม่มีปัญญาเลี้ยงหลานสมบัติที่ซื้อทั้งหมดขายแดกเดี๋ยวจะเลี้ยงลูกได้และเสือกขายแดกแบบฉลาดด้วยแต่ละเคสเดี๋ยวต้องเล่านะมันต้องเป็นการต้องเล่าต้องเผายายตัวเองสักนิดแหละทีนี้ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออาม่าเด็ดอาม่าเด็ดมากเวลาไปที่บ้านอ่ะม้าจะเกลียดมากเพราะว่าอาม่าเป็นคนชอบกินหมากแต่อาม่าเล่นอาคมเป่าหัวกูทุกครั้งแล้วหมากก็กระเด็นนึกออกปะโดนแล้วกูก็จะแบบกูเกลียดอาม่ามากเวลาเรื่องทันอาม่าเป่าหัวนนทันน้องกันก็ทันแต่ว่าน้องกันทันแต่น้องกันเกิดยังเดินไม่ได้เลยอาม่าเสียนนแทบไม่มีความจำเกี่ยวกับอาม่าน้องนนทันอาม่าอยู่3 ปีเนี่ยใช่แต่นนแทบไม่มีความแบบความจำได้อะมันแบบมันนนกลัวม่าปากแดงไง มันผีพ่นเลือดอะไรอย่างเงี้ยเพราะปากเขาสีดำแล้วก็มันจะมีน้ำแดงๆไหลตลอดเวลาแล้ว แต่โนนะชอบไปเล่นไอ้ที่ตำหมากเขาแล้วมาจนวันตายอ่ะนางยังขี่จักรยานอยู่เลยนางเป็นคนที่ไม่ป่วยเลยนะแล้วนางก็เลี้ยงผีแล้วนางมีพูดเอาไว้นี่ใช่ไหมว่าโนก่อนนางตายถ้านางจะตายที่โรงพยาบาลนางจะไม่เป็นโนนางพูดอย่างนี้นางบอกตีบอกว่าเนไปโรงพยาบาลเถอะไปตรวจอาม่าเขาพูดกับตีว่าตีเอ้ยถ้าตีให้เนไปเนจะไม่ได้กลับนะแต่นะโมเมนต์นั้นน่ะมึงนึกออกปะลูกอะมีความรู้สึกว่าแม่ต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าแม่จะได้แข็งแรงแต่อาม่าเขาดันพูดว่าถ้าเขาไปแล้วเขาจะไม่ได้กลับตีก็ไม่เชื่อไงตีเขาหัวสมัยใหม่ใช่ปะเขาก็ไปเว้ยแล้วก็ไม่ได้กลับจริงคือแบบห้าวอาม่าแล้วก็ต้องยอมรับว่าอาม่าคุ้มแล้วเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสมัยอาม่าตายไปแล้วนี่ประวัติบ้านเนี้ยผู้หญิงบ้านเนี้ยประหลาดพิลึก คืออาม่าเสียชีวิต7 วันแล้วก็ตื่นขึ้นมาซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันอยู่สงครามโลกเขาไม่มียาฉีดยังพูดกระจ๋าอยู่เลยว่าโคตรโชคดีเฮียไปตายตอนช่วงนั้นคือถ้าตายปัจจุบันกูคงฉีดยาตั้งแต่วันแรกที่มึงตายจริงอ่ะจ๋าก็ตายเช่นเดียวกันโนของจ๋าต่างของจ๋าเนี่ยต้องบอกว่าจ๋าเป็นฝีดาษแล้วเป็นฝีดาษจนอากงเอาใบตองอ่ะมันมาวางแล้วก็ให้จ๋านอนแล้วก็เตรียมตอกลงแล้วด้วยเพราะว่ามันนึกออกป่ะฝีดาษอ่ะมันจะเป็นเน่าอ่ะก่อนฝีดาษก็คือนั่นก็ส่วนมากก็เอาใบตองวางเตรียมตอกลงทีนี้ตอนนั้นน่ะไม่มีใครอยู่หน้าบ้านเจ๊งหายนะจ๋าก็พูดบอกว่าอันนี้จ๋าเล่านะม้าไม่รู้ความจริงดังนั้นพูดไม่ได้เสียงหายแล้วไม่หายหรอกถ้าหายแล้วมีคอมเมนต์มาอีกเยอะโอเคก็ปรากฏว่าจ๋าเป็นฝีดาษและเตรียมตัวตายปรากฏว่าวันหนึ่งทำไมจ๋าถึงพูดว่าจี้กงอ่ะคืออาจารย์ของจ๋าเพราะว่าจ๋าฝันว่าจี้กงมาหาหน้าบ้านแล้วก็พูดว่าไปเอาไม้กลัดมันเป็นไม้กลัดอันเล็กๆอ่ะกับน้ำขันหนึ่งไม้กลัดหน้าตาเป็นไงเหมือนที่กัดพวกขนมใช่ไม้กลัดอันเล็กๆเขาก็บอกว่าไปหน้าบ้านนะเอาไม้กลัดเนี้ยกลัดหนองทิ้งทั้งหมดกลัดให้หมดแล้วก็น้ำแล้วก็เอาน้ำขันนั้นน่ะลูบตัวแล้วจะไม่เป็นแผลเป็นเลยม้าซึ่งอันนี้กูคอนเฟิร์มได้ว่าโนต้องยอมรับว่าม้าไม่เคยเชื่อเรื่องนี้ม้ามองว่าจ๋าแม่งโม้อีอ่ะมึงโม้ได้หรอเป็นแผลเป็นได้ยังไงคอนเฟิร์มเรื่องไม่เป็นแผลเป็นชัวตลอดชีวิตมากูไม่เคยไม่ว่าเขาจะโดนมีดแทงเท้าโนไอ้ที่ม้าเชื่อเรื่องนี้ที่ทำให้ม้าเชื่อมากๆคือเขาเอาน้ำมันหมูมาเจียวแล้วก็เท่านี้แล้วปรากฏว่ายีบวยปั๊มเป๋อกระทะทั้งกระทะเดือดอะลาดลงมาที่ขาแล้วเนื้อมันก็พองเป็นลูกปงแล้วเยบวยเร็วไงเอามือจับเนี้ยแล้วก็ชากหนังก็สดเลยดิคือนางเป็นคนแบบมันควรจะเป็นรอยเนี่ยรอยไฟไหม้แบบนั้นหรือรอยอย่างเงี้ยเนี่ยรอยแล้วมันก็ขึ้นแบบเป็นเนื้อแดงๆเคยเห็นใช่ป่ะปกติเนื้อแดงๆพวกนั้นอ่ะพอมันเติร์ดดีกรีเบิร์นอ่ะมันต้องเป็นแผลเป็นยังไงก็เป็นสีดำแต่ปรากฏว่าอะไรว่าขานางไม่มีรอยเหี้ยอะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่านางเป็นฝีดาษคืออะไรรู้ป่ะ
นางไม่เหลือฟันเลยค่ะ นางเหลือฟันซีกเดียวเว้ยซีกเนี้ยนางมีฟันอยู่ซีกเดียวจริงๆจนกระทั่งปัจจุบันนางก็เหลือฟันซีกเดียวนางใส่ฟันปลอมหมดทั้งปากเลยเพราะว่าฝีดาษอ่ะมันทำให้รากฟันนางหายหมดเลยดังนั้นตั้งแต่ม้าเกิดอ่ะจ๋าก็ไม่มีฟันอยู่แล้วมีฟันซีกเดียวมาตลอดม้าก็เลยแบบว่าอ๋อกูเชื่อแล้วว่ามึงเป็นแล้วถูกที่ใครมารักษาคนคือหลวงปู่เฉยค่ะไม่ใช่จ๋าแล้วก็ไม่ใช่ เขาบอกว่าหนังตีโกงมั้ง โนหลวงปู่เฉยก็ทำ เอาเหรอ หลวงปู่เฉยก็ พวก ทำ ขังอ่ะ จริงๆอ่ะจ๋าบอกว่าเอาจริงๆกูไม่เชื่อหรอกว่าเป็นที่ใคร เขาบอกว่า จริงๆอ่ะคือเขานันละมิตมาแล้วก็ไปป้อน แต่จริงๆอ่ะต้องบอกว่าเคยเห็นหลวงปู่เฉยทำก็คือคนเป็นมาลาเรีย แล้วหลวงปู่ก็บอกว่าอ่ะเอามาเพราะเอามาหลังจากนั้น3 วันหลวงปู่เฉยสั่น เป็นมาลาเรียจ๋าบอกว่าไม่ไหวแล้วมันกลายเป็นว่ากูต้องดูแล รักษา แล้วจริงๆอ่ะทำไมอากงถึงเป็นอุบาสกไม่บวชจริงๆหลังหลวงปู่เชยเสียอากงบวชเรามีรูปบวชน่าจะในประเทศไทยน่าจะมีที่นี่ที่เดียวที่มีรูปอากงบวช ตีมีปะนั่นน่ะ ตีไม่มี อ๋อตามีคนเดียวเหรอ ใช่เพราะตีใช้รูปที่เราเอามาไงจ๋ามีคนเดียว ใช้รูปหน้า ที่จ๋ามีเพราะมีเหตุผลจ๋าขออากงรูปเนี้ยได้มาเพราะจ๋าขออากงว่าเตี่ยศึกเถอะจ๋าบอกเลยว่าศึกเถอะ นั่นถึงตายใช่ไหม เพราะว่าจ๋าบอกว่าชีวิตเนี้ยกูบาปที่สุดคือบังคับพ่อศึกศึกเถอะแล้วตอนนั้นน่ะป๊าถ่ายรูปนี้ไว้เพราะว่าจ๋าขอให้กงรับปากว่าชั่วชีวิตกงจะไม่บวชแล้วเพราะว่ากงเป็นมาลาเรีย ก็ตามที่เขาเรียกอะไรนะ ก็ตามที่ เขาบอกกล่าวไว้ตั้งแต่พุทธกาลว่าถ้าสำเร็จอรหันต์แล้วไม่บวชเนี่ย โนอากงไม่สำเร็จอากงไม่สำเร็จเลยจนวันที่ก่อนตายต้องเข้าใจตรงนี้อากงต้องเล่าว่าทีนี้มาเล่าในเรื่องหลายๆเรื่องที่ไม่มีที่ชมเลนตีเล่าแล้วกันเนาะก็คือยกตัวอย่างเช่นตอนอากงเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เชยใหม่ๆเอาเป็นว่าหลวงปู่เสียแล้วอากงก็เริ่มอยากเล่นอาคมเพราะว่าจะฝึกพลังจิตตัวเองอากงก็เริ่มส่องไฟพระอาทิตย์ยืนมองจนตาแดงก่ำเลยนะคนเรามันยืนมองพระอาทิตย์ไม่ได้อยู่แล้วนึกออกปะแต่อากงสามารถยืนมองและมองจริงนะคือเขามองจริงที่เราเห็นว่าเขามองเพราะว่าพอเขามองเสร็จเขามามองอันเนี้ยมารู้เลยว่าคนที่โดนลงก็คือผู้หญิงคนที่ร้องเพลงจูบเธอคิดว่าไม่สำคัญแล้วก็ธมยันตีอากงลงให้ป้าอีทแล้วพูดว่าอีเด้ยเดี๋ยวลือจะได้รางวัลแล้วนะแล้วป้าอีทก็ได้รางวัลคู่กรรมแล้วก็แต่อันที่มาเจ็บใจต้องพูดว่ากูเจ็บใจที่สุด สีพึ่งที่โยนทิ้งใช่คือแล้วสีพึ่งก็เสือกทิ้งอยู่ข้างหลังแล้ว คือจ๋ามีเป็นคนหนึ่งที่มีพ่อบุญธรรมเยอะแล้วก็สายอาคมล้วนๆจ๋ามีตะกุดอันเท่านี้จริงๆนะเว้ยไม่ได้ล้อเล่นเขาเอาตะกุดอันเท่านี้ใส่ลูกตาเว้ยไอ้เหี้ยใส่แล้วหายไปทั้งอันเลยแต่เวลาเขานอนมันจะไหลออกมาแต่จ๋าเขาเป็นคนกลัวหนอนดังนั้นเนี่ยเขาเคยโดนแกล้งกงแกล้งเขาเห็นหนอนเขาก็บี้ทิ้งมึงรู้ไหมว่ากงทำไงเขาบอกว่าเขาโกรธมากเพราะทุกคืนที่เขาตื่นมาตอนเช้ามันจะมีหนอนมานอนอยู่ข้างๆ ไอ้เหี้ยนอนอยู่เป็นเดือนเตี่ยบอกว่าคนเรากลัวเพราะอะไรกูกลัวคือกูกลัวไงมึงจะมาเทสเชี่ยเลยตอนนี้จะเปลี่ยนความกลัวนั้นเป็นอะไรความอาฆาตแบบเขาฆ่าเป็นหมดเลยเว้ยมันแบบเห็นแล้วกูฆ่ามึงมันตายแน่นอนคือเขาเกลียดมากเขาเกลียดหนอนคือเขาแบบถ้าทำสวนอยู่แล้วเจอหนอนคือมึงไม่รอดแล้วจ๋าเขาจะเป็นอะไรที่เขาจะสายห้าวไงอากงไม่ให้เรียนเขาก็เรียนอย่างเขาเรียนธนูเจาะเกาะใช่ป่ะสมัยก่อนเขาห้าวเหมือนเด็กผู้ชายเขาชอบไปต่อยต้นกล้วยแล้วธนูเจาะเกาะต่อยก็เป็นรูจริงๆด้วยความที่นนเดาว่าด้วยความที่มันเป็นลูกคนจีนแล้วออกมาเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเลยมีความเป็นชายสูงไม่รู้ม้าจำได้ว่าสมัยม้าเด็กๆม้าโดนฝึกกังฟูไงคือมันมีอเล็กอีกคนนึงเขาชื่อเล็กแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในลูกบุญธรรมของอากงแล้วเขาก็จะมาหาอากงทุกอาทิตย์แล้วเขาก็จะมาสอนเราเล่นกังฟูแล้วอเล็กเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ม้าเห็นว่าเราแตะหินก้อนนึงแล้วหินแม่งแตก
ได้คือเราเห็นตัวนี้ตั้งแต่เราเด็กๆเราก็เลยมีความรู้สึกว่า หนังกำลังภายในแล้วเราก็เห็นอากงที่มีสมาธิแล้วลอยขึ้นมา คือนั่งสมาธิแล้วอมประหลอดไงเราเชื่อบอกว่าตอนที่ม้าทำประหลอดได้ครั้งแรกของไอออขี้โมใช่เหี้ยคืออากงอ่ะเขาอมประหลอดแล้วเขาก็นั่งสมาธิแล้วเขาก็ลอยขึ้นจากพื้นแล้วมันฝังหัวเราเพราะว่ากงพูดว่าถ้าเราอมประหลอดแล้วประหลอดรักเราจะลอยเราจะห่อได้โอ้โหกูจำได้เลยเหี้ยกูอมทุกวันเลยคือกูอยากห่อได้แต่ประเด็นมันคือเรานั่งสมาธิไม่ได้เหมือนเขาอะตอนนั้นยังเป็นสมาธิไม่ดีกูก็ยังห่อไม่ได้โนมายังไม่เคยมีประหลอดรักกูเลยไม่ใช่บอกว่าทุกวันนี้ถึงถ้าประหลอดรักเราแล้วอมประหลอดได้อย่างพี่ตุ้ยนุ้ยก็บินไม่ได้อยู่นี่นะไม่รู้อ่ะคือบินได้วะพี่ตุ้ยนุ้ยลองให้หน่อยสิพี่ตุ้ยนุ้ยมาว่าตอนนี้คนที่เด็ดกว่าตุ้ยนุ้ยน่าจะเป็นป้าพรป้าพรต้องลองให้นะคือต้องบอกว่าพอกงพูดแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เราอ่ะอยากคือเราโดนม้าจำได้เลยม้าถึงเอะใจตอนไหนรู้ว่าตอนที่มีคนมาด่าม้าในเพจแล้วบอกเป็นเพื่อนม้านู่นนั่นนี่อ่ะม้ากล้าพูดอย่างสมัยม้าเป็นเด็กอ่ะม้าไม่มีเพื่อนเว้ยใช่เพราะทุกคนเรียกว่าขนาดมามินอ่ะยังขอเลิกการเป็นเพื่อนกับม้าเลยม้าเป็นคนที่ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนด้วยเขาอันเฟรนด์เพราะว่าเขาหาว่าเราเป็นคนขี้โม้เพราะว่าเวลาเราพูดเที่ยอะไรไม่มีใครเชื่อเลยไงมันจะเชื่อได้ยังไงล่ะใครบอกคนบินได้ใช่ไหมไม่แต่คือกูโตมาแบบนี้เข้าใจไงนึกออกปะพี่อ๋อลอยได้ไหมโหถ้าลอยได้กูว่ามานั่งอยู่ตรงนี้รอถ้าลอยได้แล้วเนี่ยเราปิดเพจแล้วครับแล้วเราไปที่เราไปขาแล้วเฮ้ยแต่กูเคยหายตัวได้แต่อันนั้นขออนุญาตผลเดียวแล้วทำไม่ได้อีกเลยหลังจากนั้นโคตรเที่ยเลยได้ไหมไม่ได้อันนั้นเห็นผีนนปัญหาของม้าคือถ้ามาพูดแล้วกูหายไปแล้วกูกลับมาไม่ได้ไงติดอยู่ไม่เอาตุยเลยนนไม่เคยจำได้เลยคือพอเจอปุ๊บอะจะพูดแล้วก็ไม่เห็นแล้วไงเชื่อกูนนเราไม่มีวันรู้เราเคยถามกงว่าถ้ากูหายตัวได้จริงๆแล้วกูไปเอาทองมาจริงๆกูจะกลับมาโลกนี้ได้ไหมมันไม่มีความมั่นใจอยู่ในนั้นนึกออกปะมันไม่มีความเสี่ยงอะถึงจะทำแต่เนี่ยแม่งเสี่ยงสัตว์คือต้องบอกว่าแต่ละคนอ่ะก็ตอนเป็นเด็กนี่คือมีแต่คนด่าแล้วพอมามีเรื่องราวแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าว่ะเรื่องของกงเราอ่ะในสายตาคนอื่นมันคือเรื่องประหลาดแต่เราโตมากับมันเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่านนก็ถึงนนไม่ทันอากงแต่นนทันจ่าที่นั่งบทประหลอดเป็นปีเนี่ยอันนี้ทันนะแล้วนนก็ทันมาที่มานั่งทำเป็นปีๆมันเราทันตอนที่เราต้องทำประหลอดเป็นอย่างเดียวที่เราคิดว่ากูทันแล้วชาตินี้กูจะโนต้องยอมรับว่าเราก็มีสิ่งมหัศจรรย์หลายๆอย่างเราเจอมังกรแล้วกัดก็ต้องยอมรับว่ากัดก็พิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะเลี้ยงผีเงี้ยเราพิสูจน์ด้วยตัวเราเองคือต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้มันมีแต่เราไม่ได้เลเวลเขาถ้ายุคจ๋าที่คนเขาเป็นกันเยอะๆมันจะน่ากลัวแค่ไหนแบบการฆ่ากันตายมาพูดเลยว่าสิ่งที่ทำให้มาประทับใจอากงมากๆคือกงทำอันนี้เอาที่กูรู้เองเลยนะอากงเอาน้ำมันแล้วเขาพูดว่าน้ำมันเดือดถูกปะสิ่งหนึ่งที่ทำให้มาไม่เคยรู้แล้วทำให้มารู้ว่าการผสมธาตุหรือเล่นแร่แปรธาตุในสมัยก่อนมันเป็นแบบไหนอากงอ่ะเอาน้ำมาขวดหนึ่งมั้งแล้วกงก็ทำให้น้ำอ่ะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วอยู่ๆก็กลายเป็นน้ำมันที่เดือดแต่ต้องเป็นน้ำแข็งก่อนนะนึกว่าที่มาชอบที่สุดคือดูหนังที่โนดูหนังนั่นลงผู้เชยแต่ของกงอ่ะคือตัวนี้แล้วอันที่เราอยากได้อ่ะคือไอ้สีผึ้งที่กัดบอกตอนที่กงทำอ่ะเขาเพ่งพระอาทิตย์แล้วเขาก็มาเพ่งสีผึ้งแล้วเขาก็มาทำให้สีผึ้งมันเดือดแล้วเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นสีผึ้งแล้วที่ม้าให้ความรู้สึกว่าตอนเป็นเด็กอะเราไม่รู้ค่าของสิ่งเหล่านี้เลยไงเชื่อว่ากงอะสงสารผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้หญิงอยู่ข้างบ้านผู้หญิงคนนี้เขาก็อยู่กับสามีเขาอะแต่ว่าเขาไม่รวยแต่เขาเป็นคนดีไงด้วยความที่กงอยากลองวิชากงก็เลยเอาสีผึ้งเนี่ยไปให้เขาแล้วกงก็สั่งว่าอย่าเอาไปให้ผัวลื้อใช้นะซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็ขัดคำสั่งกงเขาไปให้ผัวเขาใช้ปรากฏว่าผัวเขาเลยไปมีเมียน้อยผู้หญิงคนนี้ก็เลยผูกคอตายในนั้นสีพึ่งก็โดนทิ้งน้ำไปกงก็เลยโยนทิ้งซึ่งต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่สมัยนั้นน่ะลูกหลานก็ไม่มีใครเห็นค่าด้วยนะก็มองว่าก็เห็นทำอยู่ทุกวันใช่แล้วจ๋าเป็นคนที่งก
กูพูดเลยว่าแม่กูเนี่ยงกที่สุดเลยเพื่อนลูกทั้งหมด มีเหรอไม่มีดิ งกมึงรู้เปล่าว่าเขางกระดับไหน พอเตี่ยบอกว่าเตี่ยจะกลับบ้านแล้วนะแล้วก็หลงด่าเตี่ยไปพักหนึ่งพอเห็นเตี่ยนิ่งๆเริ่มเอะใจบวยเริ่มเอะใจไอ้เหี้ยกลับบ้านที่มึงพูดเนี่ยบ้านไหนวะก็หันไปมองหน้าเตี่ยแล้วก็พูดว่าแล้วก็มองหน้าปุ๊บแล้วจ๋าก็ร้องไห้เลยเว้ยน้ำตาไหลเลยแล้วจ๋าก็บอกว่า จะนั่งดูด้วยไหม ไม่ ก็คือ เขาคงเอะใจอ่ะเพราะกงนิ่งไง จะตีความได้ไงเพราะคุย อ๋อละเก็ตละ นึกออกมาเหมือนกัดอะ ถ้า พ เป็ อน มา คน นิ่งกัด ปกติ ก็จะรู้แล้วว่ามาผิดปก ถ้า ติ เป็นคนปกติเนี่ยก็จะไม่ตีความไง ใช่พอกงพูดแล้วกงนิ่งเลยจ๋าก็เริ่มร้องไห้พอเริ่มร้องไห้แล้วจ๋าก็ก้มลงไปกราบอากงที่เท้าแล้วจ๋าก็พูดว่าเตี่ยจะไปเมื่อไหร่ อืม แล้วกงก็ลูบหัวแล้วกงก็บอกว่าไม่นานแล้ว อืม แล้วกงถึงให้เจตู่อะเขียนไอ้ละครปิดฉากลงเรือข้ามฟ้าที่นี่เรียบๆมาจำได้เลยว่าวันที่กงตายอะเราอยู่ที่กรุงเทพแล้วกูกล้าพูดว่าวันนั้นเป็นวันที่กูประทับใจที่สุดจริงกัน อืม รู้ไหมทำไม เหาะมากับชลบุรี พ่อกูขับรถจากบ้าน สีลม กรุงเทพอะมาชลบุรี สีลมชลบุรีนะครั ใช่ บ จากสีลมไปชลบุรี โดยที่กูใช้เวลา45นาทีถึงชลบุรีซึ่งสมัยนั้นนะไม่ใช่ถนนแบบนี้นะ ใช่นานกว่า แล้ นี้ ว มาก แล้วไปถึงอะ แล้วรถเนี่ยความเร็วสูง อา สุ ก ด ง ได้ อะ ไม่เกินร้อย ยังอยู่ในท่าสมาธิต้องมาจับแยกอะ อืม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันแข็งนึกออกปะ ใช่ เราต้องจับแยกแล้วจับให้นอนอะแต่ แต่มันเข้าลงไม่ได้ แต่ต้องไปลงคัสตัมนะถ้าหุ่นนี้ โนอากงอะสูง2 เมตร10หาลงไม่เจอ ใช่ แต่โชคดีมากๆมันมีคนสั่งลงไว้แล้วเขายังไม่ใช้ อืม ก็เลยเอามาก่อน แต่ที่กูประทับใจมากกว่านั้น เป็นวันที่กูไม่มีวันลืมทั้งชีวิต คือขากลับ พอเอาศพกงมันกลางคืนแล้วใช่ปะ อ่า ขากลับบ้านอะป้าขับรถกลับบ้านใช่ปะฝั่งตรงข้ามแม่งมีรถเกิดอุบัติเหตุ อ่าฮะ ไออ๋อไออ้อไอเอ็กไอนินนอนกูหลับนี่ง่วงจะตายหาไปบ้านกงตอน3 ทุ่มเฮียจำได้เลยมี2 รอบ วันแรกอากงป๊าขับรถกับมาม่า2 คนเรานอนอยู่ที่บ้านเสือกพี่อ้อมั้งเสือกไปล็อกห้องมึงเชื่อมากลับมาบ้านเขาเข้าห้องไม่ได้เว้ยเขาทุบประตูเรียกลูกต้องลุกมาเปิดเขาตอนน่าจะประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วล่ะลูกลุกไงงัวเงี้ยล็อกทำไมมึงนอนข้างนอกเลย พวกกูต้องมานอนอยู่ข้างหน้าห้องคือแบบจนป๊าหลับอะมาม่าถึงมาเปิดประตูแล้วให้พวกกูเข้าไปข้างในแต่ไออันที่ไปงานศพวันคืนแรกจำได้เลย เราต้องขับรถจากกรุงเทพไปชลบุรีใช่ป่ะแล้วมันมี2 ฝั่งเว้ยฝั่งถนนฝั่งเนี้ยมันมีอุบัติเหตุแล้วเฮียบุญเขาเก่งมากเว้ยเขาขับรถเร็วมากใช่ป่ะพวกกูนั่งกันอยู่ข้างหลังกูจำได้เลยว่าหัวกูฟาด เทกระจายไปแล้วนะ คือหัวปักลงไปที่พื้นอ่ะกูจำได้เลยว่ากูหัวปักไปที่พื้นไอ้เฮียนินแม่งกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้ไอ้นินอ่ะเสือกไปนอนด้วยความที่ตัวเล็กก็นอนอยู่ข้างบนเบาะหลังเห็นป่ะ อ่า สมัยก่อนมันเป็นเบาะใช่ป่ะแล้วมันก็จะเป็นที่วาง ที่ ของ วาง อยู่ข้างหลังอีนินน่ะขึ้นไปนอนบน ไปนอนตรงนั้ นี้ น ไอ้เฮียตกมาทับกูเกือบตาย แต่ที่เฮียกว่านั้นคือป๊าบอกว่าเปิดเราไปดูดิอะไรอ่ะคือเขาขับแล้วเขาเบรกอ่ะเพราะมันมีเสียงดังกึกกึกแล้วเราก็แบบว่าคืออะไรป๊าก็บอกว่าไหนเปิดประตูดิมันน่าจะอยู่ข้างหลัง อืม แล้วกูอะหัวปักอยู่อะก็ต้องค่อยๆหมุนตัวเองขึ้นใช่ไหมแล้วเปิดประตูใช่ป่ะแล้วก็ก้มลงไปดูมึงรู้ว่าภาพที่กูเห็นคืออะไรไอ้รถฝั่งตรงข้ามอะเกิดอุบัติเหตุ ล้อมันเดินมา ไม่ใช่ หัวคน เท่กว่านั้นอีก หัวคนอะมันมาอยู่ใต้รถ อ่า อากงใต้รถป๊าแล้วมันอยู่ในสภาพเนี้ยแล้วผมมันก็เกี่ยวอยู่กับเครื่องป๊าแล้วมันก็ลืมตามองกูอย่างเงี้ยกูฝันร้ายไปหลายคืนเลย แล้วคือแบบไอ้เหี้ยทำไมต้องให้กูเห็น คือป๊านะเขาเป็นนักแข่งรถใช่ป่ะแต่เขาเป็นโรคหัวใจเว้ยแล้วเขาก็เป็นคนบ้านรถอ่ะรถคันนั้นที่ขับน่าจะเป็น เฟียส เป็ เป็น นเฟียสเขาขับเฟียส 2,000มั้ง ไม่ ถ้า รู้ ที่มีไอ้นี่ข้างหลัง เขาถามว่าอากงสอนพี่หอคนนี้หรือสอนลูกหลานทุกคนคะ กงไม่สอนใครเลยนะ กงไม่เคยสอนกู ใช่ ต้องพูดอย่างนี้เดี๋ยว ด่า ใช้คำว่าไม่สอนก็ไม่ได้ เพราะจริงๆอ่ะ ทุกอย่างที่เขาพูดตอนเราเด็กมันเอามาตีความได้หมดอะเพราะมันเป็นเซนอะเนาะ ต้องพูดอย่างนี้มันเหมือนเราโตมากับสิ่งนั้น คืออย่างเรานั่งอากงนั่งอยู่เงี้ยเราเป็นเด็กเราก็ไปนั่งพ่อแม่นั่งอยู่เราก็ต้องนั่งกับพ่อแม่นึกออกปะ มันก็ซึมมาเรื่อยๆ แล้วมันก็เหมือนกับเราได้ยินเขาสอนคนน่ะ เราก็ฟังมาตลอด แต่ตอนเด็กๆอ่ะอย่างสมมุติว่าอย่างเรื่องแก้วเงี้ย
อากงสอนเรื่องแก้วนี่อะไร แก้ว ไม่ใช่เขารู้จักไหมคำว่ารู้จักของคนไม่เท่ากันนึกออกปะคนนึงรู้จักแก้วนี่เรียกก็แก้วอีกคนนึงรู้ด้วยว่าแก้วหลอมมายังไงอีกคนรู้วิธีสร้างเลยคือความว่ารู้จักไม่เท่ากันอันเนี้ยมาได้ยินอันเนี้ยตอนประมาณ4 ขวบมึงว่ากูจะเข้าใจมันแค่ไหนกันเชียว ก็แก้วอะกินน้ำ ตอนเป็นเด็ก4 ขวบอะมันก็ไม่ได้เก็ตขนาดนี้หรอกแหมแต่ว่าคือเข้าใจว่ามันเกิดแล้วโตมาแบบนี้มันก็ชินไงมันเหมือนกูมี่อ่ะกูมี่ได้ทุกวันเนี้ยเพราะอะไรมึงนั่งทุกวันน่ะมึงนั่งทุกวันฟังทุกวันมึงจะไม่รู้ได้ไงวะเข้าใจใช่ปะเข้าใจมันก็เลยเป็นอะไรแล้วมาเจอจ๋าอีกแย่กว่าเก่าคือต้องบอกว่าจ๋าแม่งฮาร์ดคอร์คงเยอะเลยใช่ปะล่ะจ๋าฮาร์ดคอร์จริงต้องบอกว่าจ๋าก็ไม่ได้เป็นคนที่เขากระทำมากกว่าครูสอนนะเขาทำให้เห็นเนี่ยเขากระทำมากกว่าเขาทำให้เห็นแล้วเวลาบอกว่าเอาเหมือนที่นนจะเล่าอ่ะคือแม่พี่อ๋อเป็นคนที่ไม่งั้นไม่มีกิเลสจริงนะไม่งั้นเรารวยกว่านี้แล้วนะเรารวยกว่านี้เยอะๆเลยเดี๋ยวมึงต้องเข้าใจอย่างนี้พี่อ๋อต้องเล่าก่อนว่าพ่อพี่อ๋อรวยเบอร์ไหนตอนนั้นน่ะต้องยอมรับว่ากงอ่ะรวยแบบโคตรอ่ะเพราะว่าเป็นเจ้าของเฮลิคอปเตอร์4 ลำนะแล้วม้าบอกได้เลยม้ามีพี่เลี้ยงม้ามีแม่นมม้ามีต้นห้องเฉพาะม้าคนเดียวอ่ะคนใช้3 คนแล้วนะแล้วลูก4 คนคนใช้ก็คูณไปก็คูณไปแล้วที่สำคัญอ่ะเราใส่ม้าไม่เคยใส่เสื้อผ้ายี่ห้ออื่นโต๊ะมาจองม้าใส่เสื้อผ้าเซนต์ไมเคิลตั้งแต่ม้าเกิดแล้วมึงคิดสิเซนต์ไมเคิลเมื่อ40-50 ปีที่แล้วอ่ะเขาไปซื้อเสื้อผ้าฮ่องกงใช่ไหมใช่เขาบินไปซื้อมีวันหนึ่งยังจำได้เลยบวยเฮียอยากกินปูขนโชไปแล้วก็บินไปฮ่องกงไปแดกปูขนแล้วบินกลับ มึงดูพ่อกูดิคือเข้าใจแบบว่าป๊าเป็นคนที่มีฐานะแล้วพอการ์ดคิดดิจ๋าโดนอากงสปอยระบะเบอร์เนี้ยจ๋ายังลงมาติดดินแบบติดลงไปใต้ดินด้วยซ้ำกูว่าเพราะอะไรอย่างที่พี่อ๋อเคยเล่าอ่ะจ๋าขายที่อ่ะพอกงบอกให้ขายที่อ่ะก็ขายมึงรู้เปล่าว่าได้กำไรแล้วอะไรเงี้ยมึงรู้เปล่าว่าที่สีลมเขาขายไปกี่บาทมึงต้องตะลึงรู้ราคาเขาขายไป40 ปีที่แล้วนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาได้กำไรแล้วเพราะเขาซื้อมาถูกกว่านั้นเขาซื้อมาน่าจะประมาณหลักล้านแหละเขาน่าจะซื้อประมาณ2 ล้านเขาขายไปเท่าไหร่รู้ป่ะ10 ล้าน7 ล้าน8 ล้าน5 ล้านเขาขายไปประมาณ6 ล้านเขาขาย6 ล้านแล้วเขามาขายที่ตรงติดกับสวนนงนุชตันสัจจาเขามี13 ไร่14 ไร่เขามี14 ไร่เชื่อเปล่าว่าขายเขาขายผู้ชายคนเนี้ยจ๋าขายที่สวนนงนุชไป7 ล้านแล้วเขาขายต่อหน้าจ๋าเลย400 ล้านลูกแม่งยืนมองจ๋าแล้วก็บอกว่าอีบวยขายสัก100 ล้านก็กำไรปัญญาอ่อนมึงบ้ามึงต้องบ้าไปแล้วอ่ะจ๋าบอกว่ากูกำไรแล้วกูซื้อมา40,000 เองไม่ใช่ตะกัดรอจริงแบบนี้ไม่ได้สัก50 ล้านก็ยังดีนะเอาสัก100 ล้านก็กำไรกูแบบว่ากูน้ำตาจะไหลกูแบบแม่กูบ้าจริงจ๋าเป็นคนแบบนี้จริงๆคือเขาเป็นคนที่ไม่เห็นความสำคัญของเงินเลยของนอกกายมันก็เลยเป็นอะไรที่ลูกๆแบบเอางี้ดีกว่ากูไม่เคยรู้สึกว่ากูมีแม่ กูมีความรู้สึกว่ากูมีลูกเพราะว่าจำได้เลยว่าพี่น้อง4 คนต้องตกลงกันว่าวันนี้ใครจะไปโรงเรียนเพราะต้องมีคนอยู่กับจ๋าดูแลกันเพราะไม่งั้นมึงจะเจออะไรแปลกๆอย่างเช่นชวนคนกวาดขยะมาแดกข้าวบ้านชวนขอทานเขามานอนในบ้านคือเราต้องคอยดูจ๋าแล้วเราเจอแม่แบบเนี้ยเอาง่ายๆขับรถไปกับนนท์มานะไม่ค่อยอยากให้นนท์ไปไหนกับจ๋าแต่เขาชอบลากให้นนท์ไปมึงรู้ป่ะมีหนนึงกูต้องโทรกูโทรหามาตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ต้องหยอดเหรียญอ่ะมึงรู้ป่ะว่าจ๋าขับรถอ่ะโคตรเหี้ยโทรกลับบ้านไอ้อ้อกูกลับบ้านไม่ถูกแล้วมึงออกไปทำไมแล้วอยู่ไหนถามว่าอยู่ไหนมันตอบว่าไงรู้มั้ยกูก็ไม่รู้อะไรเหี้ยแล้วกูไม่รู้กลับยังไงไม่มีไลน์ส่งโลเคชั่นด้วยนะคะตอนนั้นอ่ะมีอันนึงที่เลวร้ายมากคืออะไรรู้ป่ะไอ้อ้อ
กูก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนยายบวยมองเลยว่ามันมีป้ายเหี้ยอะไรแถวนั้น มองหาป้ายเดี๋ยวนี้ รู้เปล่าว่า บอกม้าป้าอ้อม้าทุกคนอยู่บ้าน รู้เปล่ามันอ่านมาเนี่ย ป้ายอยู่ไหนรู้ป่ะอยุธยาแล้วก็จะ ใช่ใช่ไปถึงจะอยุธยาแล้วอะ วังน้อยอะไรสำนั้นปะ เลยอยุธยาไปแล้วอะ สระบุรี แล้วป้าอ้อกับกูก็แบบเฮียมึงไปโผล่ตรงนั้นได้ไงคือไปเล่นนะ ขับรถเล่นกัน ไม่ใช่เขาไม่ได้พาหลานไปเล่นเขาออกจากบ้านโดยการพูดว่ากูจะไปตลาดบางชันกับไอ้นนท์มึงคิดดิ ใกล้จะตายห่า ใช่นวัดธานีกับบางชันแม่งใกล้ รถไม่ เชี่ย ติด5 ทีก็ถึง ถูกแต่มึงไปถึงอยุธยาได้มึงคิดว่าแม่กูเก่งไหม น้ำมันเมียเก่งดีกว่า เฮ้ยน้ำมันใหญ่เพราะเครื่องมอนโว่ไงมอนโว่น้ำมันเยอะ ไม่แต่ ไม่งงเหรอจ๋าพามึงขับรถไปไหน กูก็เด็กอ่ะกูก็ถือว่านั่งรถเล่นอ่ะกูก็ไปเรื่อยๆนะ เข้าใจปะ เคยหลงอยู่หลังบ้าน ไปไหน ตัวเอง กัน ด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือกูงงมากพี่คือชั่วโมงนึงผ่านไปอ่ะอีนนท์กับจ๋ายังไม่กลับอ่ะ คือ ลูกหลานก็เริ่มแบบ บางทีหลงอยู่หลังบ้านตัวเองถามมาดิบางทีหลงคือหลงอยู่เต้นช็อกโกแลตวิวสมัยก่อนมันเป็นทุ่งนาหมดใช่ไหมแล้วหลงไงแล้วบางทีก็แบบแล้วเสือกสารแหนชอบไป2 คนนะไอ้เหี้ย2 คนเนี้ยไม่รู้ทางเลย แล้วโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีกัดคิดดิว่าหัวใจคนเป็นแม่จะลงไปอยู่ตะตุ่มเบอร์ไหนอ่ะ จะรู้ว่ากูไม่รู้สึกอะไรแล้วด่าก็ดูไม่ได้ทุกร้อง แล้วมึงรู้ไหมคนส่วนใหญ่เขาเลี้ยงหลานกันอ่ะเขาจะแบบประคบประหงมมีวันหนึ่งเว้ยกูไปทำงานกลับมาบ้านไอ้นนท์อ่ะนิ้วใหญ่ขนาดเนี้ยเอาผ้าพันไว้แล้วกูก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อลูกมึงเป็นแผลเป็นกูทำไมลูกกูเป็นแผลเป็นเอามีดหั่นอ่ะเขาให้นนท์เล่นมีดแล้วก็หั่นเนื้อตัวเองแล้วจ๋าเขาบอกคนเรามันต้องมีบ้างแล้วกูก็แบบว่าให้รู้ว่าทำลายได้เดี๋ยวนะ ลูกกูเพิ่ง2 ขวบ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยให้ลูกกูเล่นมีดอะไรอย่างเงี้ยคือจ๋าเขาเป็นอะไรที่อย่างไอ้นนท์อยู่บ้านเงี้ยก็ถังยาไอ้นนท์หายไปไหนอ๋อไอ้นนท์ต้องกินนมต้องไปรีดนมให้นนท์ไปรีดนมแล้วขอโทษเด็ก2 ขวบอะมึงแค่ดึงนมก็ไม่ได้แล้วป่ะแล้วกลับมานะขี้โคลนเต็มตัวเลยคือแบบจ๋ากูพูดจริงนะมึงแต่เส้นช็อกโกแลตวิวสมัยก่อนเป็นฟาร์มมีแพะมีวัวนามันเป็นแพะมันเป็นวัวคนอิสลามอยู่ใช่ไหมเราก็จะไปตกปลาไปอะไรแต่ตอนนี้ช็อกโกแลตวิวมันเปลี่ยนไปแล้วไงเมื่อก่อนไม่มีเลยครับช็อกโกแลตวิวกันนี่มันยังจำได้นะว่ามันไปตกปลามีลูกกูเดินกลับบ้านแล้วพูดอย่างเงี้ยเลือดเต็มตัวเลยนะแล้วกูบอกไปทำอะไรมาอ๋อตื่นเต้นมากเลยไปดึงลูกวัวออกจากทำคลอดไปทำคลอดคือแบบนอนมึงเป็นอะไรที่แบบคือคักมากอ่ะเพราะจ๋าเลี้ยงสไตล์นี่แหละไปด้วยกันอ่ะใช่ไม่แต่เลวร้ายคือแล้วคนแปลกหน้าจะเข้าบ้านแบบเกือบทุกวันเลยคือเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่ซ้ำหน้ากันเลยแล้วเขาก็มากินข้าวแล้วเขาก็ออกไปใช่แล้วกูก็งงว่าก็ที่บ้านมีโต๊ะอาหารมีข้าวตลอดเวลาใช่แต่อย่างที่บอกอะเยบ๊วยเป็นคนผิดปกติอะเป็นคนไม่ปกติ คือกูบอกได้เลยว่าแม่กูผิดปกติที่สุดแล้วในชีวิตจริงแต่เขาก็กินได้ทุกอย่างว่าจ๋าไม่กินเนื้อไหมจ๋าไม่กินเนื้อแต่ตอนท้องกูเอ็กแดกแต่เนื้อ นี่มานั่งเล่าอย่างนี้กูอะบอกเลยว่ามีลูกมา4 คนนะมีไอ้อ้อปกติสุดไอ้อ้ออะเขากินทุกอย่างปกติหมดเลยเว้ยแต่พอท้องหมากินเนื้อสัตว์ไม่ได้เลยอ้วกหมดพอมีไอเอ็กแดกได้แต่เนื้อวัวพอเป็นไอนินแดกได้แต่นมแพะแล้วเชื่อไหมไอนินเนี่ยเป็นอะไรที่เหี้ยมากอะตอนเกิดนะดำหนัก4 โลผมอะกับเครามันมีเคราตรงเนี้ยแล้วผมเยอะยาวปิดจูเลยแล้วจ๋าเขาบอกว่าหมอต้องมานั่งตัดขนให้มันอะแล้วกูก็เลยพูดบอกว่าเพราะมึงมีตอนเกิดไงเฮียนินทุกวันนี้มึงเลยไม่มีขนสักเส้นในตัวไอ้นินเป็นคนเดียวที่แบบขนจากแรกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีผมแทบมีไม่เยอะด้วยซ้ำผมก็แทบไม่มีแต่บ้านกูไม่มีใครผมร่วงเกี้ยงเกลาไม่จริงกูนินไม่มีกูนินมีผมเยอะจำได้เลยว่าไม่หมายถึงว่าพอแก่ตัวมาผมมันก็ไม่ได้ดูเยอะแล้วไงเพราะอาจจะเป็นเพราะทรงเขาตัดกูนินอ่ะกับกูเอ็กอะเขาอายมากเราจะเห็นว่ากูเอ็กอะไม่ยอมใส่กางเกงในเลยหรือไม่ยอมใส่กางเกงว่ายน้ำเลยจะใส่บ็อกเซอร์เขามีความรู้สึกว่าพอเขาใส่แล้วเหมือนตุ๊ดตรงนี้คือไม่เพราะเขาไม่มีขนเลยแล้วขาเขาเนียนกิ๊บเขาเคยโดนเพื่อนล้อเขาก็เลยนั่นม้าจำได้เลยตอนสมัยมันเป็นวัยรุ่นอะ
มันขูด แว็กโกนขนขา เพราะมีคนพูดว่าถ้าโกนแล้วก็จะขึ้นเยอะ ไอ้นนท์ก็โกนนะ ไอเอ็กซ์ก็เลยโกน ไม่ขึ้นอีกเลยจ้า เปล่าแต่ไอ้เฮียไม่โกนของตัวเองโกนไอ้นิน อ้าว พอไปโกนของไอ้นินไม่ขึ้นเลยจริงมาจำได้เลยไม่รู้ว่าเคยเล่าให้ทุกคนฟังป่ะสมัยเด็กๆอ่ะ เคยเรื่องขนเคยเล่า ไม่ใช่มาหมายถึงเรื่องถุงยางอ่ะเคยเล่ายัง เคยเล่าแล้วที่ใส่แล้วก็โดนจ่าตี ป้าข้างบ้านมาฟ้อง ใช่แต่ว่าม้าจะบอกว่ากูนี่น่ะม้าให้มันไปซื้อถุงยางมันไปซื้ออะไรรู้ว่าดูเมกแล้วมันก็หิ้วนมผงมาให้กูกระป๋องนึงกูบอกว่าดูเหี้ย ดูเหล็กกับดูเมก ดูเหล็กกับดูเมกคือแบบนินมึงเหี้ยมากขำ แต่โตขึ้นมาก็แปลกๆอะนะ องกับจ๋าแล้วก็ตอนเราเป็นเด็กมันก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ใช่ไม่ได้ ประมาณนี้ จริงๆก็ทิปิคอลเหมือนบ้านคนปกติแหละมันไม่ได้มีอะไรแปลกกว่าบ้านอื่นเท่าไหร่หรอกมาเป็นแค่เราเห็นอะไรแปลกๆ เล่าต่อขอเล่าอันนี้หน่อยจ๋าที่กูบอกว่าแม่กูเป็นคนที่งกที่สุดคืออะไรรู้ป่ะมึงเชื่อไหมว่าจ๋าใช้เวลา3 เดือนก่อนอากงจะตายด้วยอะไรบ้างไปเอาอะไรมาบ้างเชื่อไหมว่าจ๋าโลภอ่ะ คนเล็กพยันนะ จ๋าเขามีประหลอดอยู่ประมาณ7 อัน 7 เม็ดน่าเป็นลูกคนเดียวที่มีประหลอดเยอะที่สุดที่ได้จากกงอย่าบอกคุณนะว่ารีบไปทำให้เลี้ยวเขามีแหวนด้วยใช่ปะเขามีกำไรข้อมือแหวนเขามีกำไรเขามีแหวนเขามีเม็ด7 เม็ดอากงให้ไว้5 เม็ดหรือ7 เม็ดกูจำไม่ได้น่าจะ5 เม็ดนะมีของป้ามีของเรา4 คนพี่น้องแล้วมีพยันมึงรู้ไหมว่าจ๋าโคตรงกเลยเตี๋ยตายแล้วใช่ป่ะ7 เม็ดเนี้ยเตี๋ยไปทำเป็นแหวนหรือทำกำไรคือสั่งให้กงทำให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอัวมาเอาคืนมึงเชื่อไหมว่ามึงควรจะรู้ว่าพ่อมึงเป็นคนยังไงนึกออกว่ากูเอาไปให้พ่อกูทำให้มึงรู้ป่ะหายเอาไปให้คนอื่นจนเตี๋ยตายกูก็ไม่ได้ประหลอดกูคืนประหลอดหายหมดเลยแล้วไอ้ที่เฮี้ยที่สุดคืออะไรรู้ป่ะกูเห็นแม่กูนั่งตัดผ้าแดงอะพยันอะตัดอยู่บ้านอ่ะกูจำได้เลยสมัยเด็กๆโดนจ๋าบังคับอ่ะให้ทำถุงงี้ให้ทำพยัญชนะงี้แล้วก็ตัดมึงคิดดูดิตัดอ่ะปึกเบลเลอร์เลยนะเว้ยอ๋ออย่าบอกนะแต่งงานไม่ใช่นางจะงกนางจะเก็บไว้เองจะให้กงลงเข้าใจว่าแล้วอากงอ่ะสมัยตอนที่กงยังไม่ตายอ่ะอากงอ่ะเวลาเขาลงอ่ะเขาทำอย่างเงี้ยเขาก็ตบปึ้งแล้วมันก็จะลงทุกอันเลยแล้วก็คิดว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยจ๋าคิดจ๋าตัดไปเลยเว้ยปึกเท่านี้เลยนะใช้แรงงานลูกหลานนี่เหี้ยคือเด็กๆอยากวิ่งเล่นก็วิ่งไม่ได้เรามานั่งตัดปรากฏว่าเอาไปเลยเว้ยแล้วก็ยกไปแล้วบอกเตี่ยลงให้ด้วยแล้วก็วางไว้เว้ยแล้วอีกก็กลับกรุงเทพ1 อาทิตย์ผ่านไปกลับไปเตี่ยแจกหมดแล้วอีน่าจะมีบทเรียนจากประหลอดนะคือแบบว่าจ่าแม่งโคตรงกไอ้เหี้ยได้งกแล้วไม่ได้อะไรสักอย่างปัญหาคือเลยว่าเสือกไม่รู้ว่าพ่อตัวเองสันดานยังไงแจกหมดจ้าแล้วเชื่อว่าลูกๆก็ให้คำรู้สึกแต่หลังเขามีคนละอันปะมีคนละอันใช่ม้าก็มีฟันอะไรเงี้ยม้าเป็นหลานคนเดียวของกงที่กงสั่งไว้ก่อนตายว่าให้เอาฟันให้อ๋อแต่ตอนเนี้ยไอ้อ๋อไม่เอาฟันไอ้อ๋อไม่ใช่ไอ้อ๋อเอาไปให้มินนี่ล่าสุดกูเอ็กพูดว่ากูทำหายอยู่สักที่ในห้องอะกูแผ่นไว้กันสร้อยไม่มันบอกว่ามึงต้องเข้าใจด้วยนะว่าถ้ามึงบอกมึงเสียดายฟันกงมึงควรเสียดายทอง10 บาทของกูผูกไว้ด้วยกันถ้าเจอกูก็ได้ทอง10 บาทไม่แล้วก็บอกไอ้เหี้ยเอ็กทอง10 บาทมึงจะมีค่ากว่าฟันกงได้ไงมึงต้องเข้าใจว่ากูสูญเสียกว่ามึงดังนั้นมึงห้ามบ่นไอ้น้องเฮียลกอยู่ในบ้านนั่นแหละนะรอเขารีโนเวทรอเขาเคลียร์บ้านเพื่อเขาจะเจอสักวันหนึ่งกูโกรธมากอ่ะถ้ากูรู้แบบนี้กูจะไม่ให้แม่งเลยตอนนั้นที่ให้เพราะว่ามินนี่อ่ะไม่มีพยานไอ้นนได้อันนี้มาไอเอ็กเสือกบอกว่าเอ็กทำหายไงตอนนั้นพอมีหลานก็อยากให้หลานทุกคนไอ้นนได้นี่มาเป็นของไอ้นนเองโนอันนี้ของกงอันนี้ของนนท์โนอันนี้ของกงใช่ไหมอันของน้องกันคือของม้าแล้วพอมาตอนหลังแต่ตอนนี้กูมีแล้วนี่หว่าไอ้แก้วต้องไปใส่สิไอ้นินกูยึดมาอยู่ข้างบนใช่อยู่ข้างบนยังไม่ได้ไปสักทีไอ้เหี้ยนั่นเนี่ยเห็นไหมกูก็ไม่รู้กูวางไม่ได้หรอกเห็นปะเป็นคนไม่หวงของจ๋าฝึกมาดีเว้ยของเซียนสู่อาจารย์ธมยันตีเคยเล่าให้ฟังค่ะแจกกันทั้งบ้านบ้านหลังเนี้ยม้าก็แจกก็แจกมันแจกกันหมดกูเอ็กกูนินก็แจ
จริงๆก็เราไม่ได้มีอะไรห่วงมากเราก็แจกเท่าที่เราแจกนะแต่จะบอกว่าจ๋าเขาเป็นคนที่ถ้าเป็นโอเคกูบอกเลยว่าถ้าเป็นพุทธแบบที่แบบเข้าวัดทำบุญมาเห็นนะจะขาดใจตาย จ๋าเวลาชวนไปวัด ไปทำเหี้ย จ๋าไปวัด ไปทำเหี้ย มันเขาจะหันมาแล้วก็บอกว่าไปทำไมเขาบอกว่าไปวัดดิได้บุญอ๋อมึงต้องวิ่งไปหาบุญถึงวัดเลยเหรอ เป็นไง ฟังเขาแล้วก็แบบว่าจ๋า แล้ว จริงๆอ่ะถ้าจ๋าพูดอ่ะแล้วเราเอามาคิดสักนิดเราจะรู้ว่าจ๋าพูดแบบเดียวกับกงคือในคำพูดเขาอ่ะมันมีความหมายแต่เราอ่ะชอบแบบนะ คือจ๋าเขาทั้งฆ่าสัตว์กินตกปลาเล่นทรมานสัตว์เล่นกูบอกเลยนะมันไม่ใช่พุทธที่แบบพวกคุณคิดกันอ่ะ รับได้คือแบบ มึงเชื่อเปล่ากู คือเขา จำ ทุบ ได้ หัวปลากินปกติครับ โนอันที่เด็ดที่สุดคืออะไรรู้ป่ะม้าไปทำงานใช่ไหมกลับมาบ้านใช่ป่ะแล้วไอ้นนท์ไอ้เชี่ยเนี่ยเลวไม่รักแม่เลย พากูไปนั่งกินที่โต๊ะกินข้าวคือบ้านจ๋าจะมีอาหารตลอด24ชั่วโมง ใช่ ก็เดินไปที่โต๊ะกินข้าวไอ้นนท์บอกม้ากินดีอันนี้อร่อยคือมันน่ะโดนก่อนกู แทนที่มันจะวอร์นิ่งกูมันไม่บอก ต่อ ว่าเชื่อป่ะมันให้กินเสร็จพอกินไปปุ๊บไอ้เหี้ยมันเหนียวอ่ะ เหนียวนะ มันเหนียว เหี้ย มันคืออะไร แล้วพอบอกว่าโหนนท์เหนียวเหี้ยเลยอีนี่บอกก็เหี้ยจริงๆแล้วมันให้ไปเปิดกระมังที่โรงรถอ่ะ เชื่อเปล่าว่าเป็นเป็นเหี้ยหัวหนึ่งแล้วก็ เขา ยืน ตัด อยู่อย่าง ขา เงี้ย ไปแล้วนะ4ข้าง เพราะว่าคน โนเหลือขา2ข้าง ใช่เขาตัดอุ้งเท้าไปไงเหลือขาแต่ไม่เหลืออุ้งเท้า ไม่เหลือ อ๋อเหรอ เล็บ ไม่ ตี รู้ น ว่า จำ คือ ไค่ยได้ มันโดนเหยียบตายอ่ะนนจำได้มันโดนใครสักคนเหยียบตายแถวบ้านประตูเนี่ยแหละแล้วคนอิสลามเนี่ยเขาเชื่อว่าเอาเฮียไปห้อยเป็นพวงกุญแจแล้วดีหนูก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่เขาก็ตัดไป4ขาเลยแล้วเขาก็ทำเนื้อแดดเดียวกลับมาให้จ๋ากิน ไม่แต่เขาเอาตัวที่ยืนอยู่อย่างเงี้ย ใช่ แล้วมีหน้า เอา แล้ มาว ด้วยไง แล้วใส่กระมังไว้หน้าบ้าน ก็จ๋ขอเอมด้วย แล้วเขาก็เอาเนื้อไปผัดให้กิน แล้วไม่บอกอะไรกูเลย อีนี่รู้ก็ไม่บอก โดนมาก่อน โดนแล้ว เฮี้ย เนี่ มาย กอ่ะ คือเป็นลูกที่แบบรักแม่ชิบหาย ก็จ๋าบอกว่ากินได้แล้วเราก็กินได้ ไม่ใช่เปล่า ไอ้กันก็โดนหลอก เออ ไอ้มินี่ก็โดนทั้งบ้าน โดนทั้งบ้านโดนยายแกล้ง บอกเลยว่าจ๋าแม่งโคตรชอบแกล้งคนน่ะ ปลาฉลามก็กินนะเจ๊ชอบกินลูกฉลาม ใช่เขาชอบเอาฉลามมาต้มแซ่บ แล้วเขาก็จะทิ้งหัวให้เฮียหลังบ้าน โคตรเลวอ่ะ บอกเลย แล้วโคตร วิธี เป็น กำจัดศพ ม้าบอกเลยว่า โนให้ แม่กูเนี่ยเป็นคนที่ชอบแกล้งลูกที่สุด อืม อย่างนกฮูกอ่ะกัดเคยเห็นนกแสกใช่ป่ะนกแสกเวลามากลางคืนอ่ะมันมาตรงห มั น้าน จะ ต่าง เหมือนหัวคน มัจะ น่ะ เหมือนหัวคนอ่ะอีจ๋าแม่งเลวอ่ะเอาอาหารไปวางไว้ตรงหน้าต่าง แล้วรอให้มันมา แล้วก็รอให้มันมาแล้วให้ลูกๆกลัว ให้ตกใจ เข้าใจปะเขาถามว่าทำไมมึงต้องกลัว คือเขาโดน เหี้ย เองแล้วมันไม่รู้เหมือนกันเนาะเหมือนเขาโดนเองกับหนอนนะ เอา เขา คืน ก็แบบเอาคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่เลวอ่ะ แต่เขาดุหมายถึงว่าเขาดุจริง เฮ้ย คือ เฮ้ยเฮ้ย เขา แต่กูพูดเลยกูเกิดไม่ได้เกิดเพราะเรื่องเนี้ย นอน จ๋าอากงอ่ะ สวนหลวง สมัยก่อนเนี่ยมันมีอะไรเขาอะไรวะสนามหลวง สนามหลวงไม่ใช่สวหลวง มันจะมี สาหลวง ปรากฏว่า วันนี้ก็ยังมีอยู่สนามหลวง ไม่ใช่ สมัยก่อนมันจะเป็นที่เล่น ไปเล่นว่าว เล่น ว่าวอะไรอย่างเงี้ย ไปปิกนิก แล้วอากงอ่ะเขาก็ซื้อหนอนปลอมอ่ะ ไปก แล้วเขาก็ ง ไปยื่นให้จ๋าแล้วตอนนั้นน่ะกูอยู่ในท้อง แล้วจ๋ามาเล่าว่าไงว่าไอ้อ๋อมึงรู้ว่า เกือบไม่ได้คลอดแล้ว กูเกิดไม่ได้คลอด เพราะว่าเขาเอามือเขาเข้าใจว่าอากงอ่ะให้ คอนเฟิร์ม ให้ ตัวเงินตัว ให้ ทอ ข ง น จริ ม ง ก็ กิน รับมา เอามือล้วงอ่ะ แล้วมันสมัยก่อนเป็นถุงกระดาษไงเอามือล้วงพอหยิบขึ้นมาเป็นหนอนแม่งเปิดประตูแล้ววิ่งเลยเว้ยแล้วรถแม่งเลื่อนไปแล้วอ่ะกูแบบ ไม่แทน ป๊าป๊าแม่งโคตรเฮี้ อันนี้ ย คอนเฟิร์มว่าตัวเงินตัวทอง แล้วขอโทษ จริงๆ พี่อ๋อ ใช่ ไม่ได้มีพ่อไม่มีอากงอ่ะเขาจะเป็นเหมือนผู้ดีอังกฤษในความคิดของคนใช่ป่ะแต่ถ้ากับลูกอ่ะลูกๆจะรู้ว่า โดนพ่อ ป๊า ใช้ ป๊าแม่งไม่ใช่ มึงรู้ว่าเขาเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งเวลาอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาเอามืออย่างนี้ใช่ไหมลูกๆก็จะเอามือคอยแหย่เล่นใช่ไหมแล้วเขาก็จะดึงไว้ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ที่เฮี้ยกว่านั้นพ่อกูเป็นโรคจิต เวลาตดอ่ะตด กำตดแล้วปล่อย แล้วไปปล่อยใส่หน้าเฮี้ยมาก อันนี้น่าจะทุกบ้านนะหนูว่าไอ้กำตดใส่หน้าเนี่ย โน พ่อกูเป็นเยอะมาก แล้วพ่อกูชอบทำกับแม่ที่สุด แล้วจ๋าก็จะด่า ก็จะโวยวาย คือแบบกูมีพ่อแม่บ้า กูพูดเลย มันก็ทำให้เราดูแปลกๆไปด้วยในสายตาคนอื่น
ไม่หรอกแต่ในสายตาคนอื่นอะอากงดูเป็นผู้ดีอังกฤษไงแต่สำหรับเราจำได้เลยนั่งไหว้พระอยู่ก่อนเขาตายประมาณปีหนึ่งมั้งเขารู้อะพอกงตายใช่ไหมเขาก็รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายเขาก็จะแบบว่านั่งสมาธิบังคับลูกด้วยนะแล้วที่กูไม่ชอบที่สุดก็คือป้าอยากนั่งก็นั่งดีทำไมต้องเอากูมานั่งด้วยแล้วเขาบังคับลูกเว้ยเขานั่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมใครลูกนั่งข้างหลัง4 คนแล้วลูกก็แบบไม่อยากนั่งยุกยิกแล้วแบบกูไม่เข้าใจทุกคืนมึงนั่งหน้ากูแล้วมึงต้องตดใส่กูทุกคืนอ่ะ คือกูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องทำกับกูแบบนี้นึกออกว่าหนูก็เป็นคือแบบเกลียดมากอ่ะแล้วแบบว่าพอเขาตายอ่ะจำได้เลยว่า ตอนเขาตายอ่ะเขาอยู่โรงพยาบาลสรุปแม่มาจำได้เลยคำพูดแรกที่หลังป้าตายพี่อ้อหรือใครวะพูดกับม้าว่าคุ้มไม่ว่ายี่บวยคือกงอ่ะเขาพูดไว้ก่อนแล้วว่าถ้าม้าแต่งงานกับป้าจะตายแล้วเขาต้องนั่งเลี้ยงลูก4 คนใช่ป่ะแล้วมีคนไปพูดกับเขาบอกว่าคุ้มไหมเนี่ยตายแล้วต้องเลี้ยงลูก4 คนเนี่ยมึงรอกันจะแต่งงานกันอ่ะ13 ปีแต่มึงอยู่ด้วยกันแค่11 ปีนะ11 ปีกับ11 วันแล้วป้าก็ตายถามว่าคุ้มปะวะจ๋าบอกไงว่าจ๋าบอกว่าก็คุ้มไม่คุ้มก็มีมึง4 ตัวออกมาลูกก็เลยน้ำหนักเงียบพูดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยคือแบบมึงตอกกูเจ็บมากอะไม่งั้นเดี๋ยวกูไม่ได้เกิดใช่บอกว่าถ้ากูไม่แต่งอะมึงจะไม่ได้เกิดไงเฟี้ยวล่ะเนี่ยวิธีตอบที่ถูกต้องจ๋าแม่งเคยไปด่ากับตำรวจด้วยนะที่ตลาดเขาไม่เคยเล่าให้มาฟังเขาด่ากับตำรวจอยู่ที่ตลาดตำรวจจะให้ไปสั่งที่จอดรถไม่ฟังคือรถขับออกวิ่งหนีตำรวจออกไปเลยดูแบบเชี่ยมากนั่นแหละจริงกูบอกเลยกูมีแม่บ้าไม่ยื่นตังค์ให้ตำรวจด้วยนะแบบยื่นตังค์ให้เขาก็ได้จ้าตอนเด็กๆรู้แล้วไงจ่ายยื่นตังค์ให้เขาได้จ่า200จ่ายที่อะไรปิดออกขับออกเลยแปลว่าสุดๆอะสุดมีหนหนึ่งกูจำได้แล้วอันนี้เด็ดไม่เคยเล่าให้กันฟังแน่นอนมานั่งอยู่หน้าจ๋าขับรถไอ้โดนนั่งหลังจ๋าโดนตำรวจเรียกจ๋าหันมาแล้วพูดว่าไอ้อ๋อเจ็บท้องออกลูกเร็วกูแบบอะไรกูไม่รู้เรื่องกูท้องต้องกันอยู่ไอ้เหี้ยโดนอยู่ข้างหลังจ๋าบอกไอ้อ๋อเจ็บท้องกูตำรวจเปิดกระจกเจ็บไอ้เหี้ยบอกมามึงเล่นเลยวะเล่นละครใช่โคตรแย่มาแม่งโคตรเหี้ยคือแบบมึงจ่ากับตำรวจแม่งไม่ใช่ของคู่กันคือแบบทำไมมึงแล้วกูก็แบบบ้าพอเขาพูดว่านี่ไอ้ไม้เจ็บท้องต้องรีบไปไอ้ตำรวจบอกไปเลยครับโอ้ยแต่กูแบบมามึงมุกมาไหนคือมึงไม่บอกอะไรกูก่อนเลยไม่มีการบอกอะไรก่อนเลยค่ะน่าทำหนังโดยความไม่ไหวแล้วค่ะท่านทำหนังจะเป็นหนังที่ไทม์ไลน์เพี้ยนไปหมดเพราะว่าแกจำอะไรไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะแกเล่าเรื่องอ่ะแกจะเล่าเป็นฉากมากกว่าจะเล่าเป็นเวลาแอนตี้จะเล่าเป็นเส้นเวลาได้จ๋าเนี่ยจะไม่เคยเล่าอะไรให้เป็นเส้นเวลาเลยไม่รู้ก็นี่แหละชีวิตบ้านพี่อ๋อใช่ มีพ่อแม่บ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่สำหรับคนที่ตั้งแต่ต้นตระกูลมาจากจีนนะมันถือว่าตระกูลเราเป็นต้นตระกูลที่มาจากจีนจริงๆทั้งฝั่งป้าหรือทั้งฝั่งม้ามันเป็นต้นตระกูลที่มาจากจีนทั้งคู่ใช่ซึ่งนนเรียกว่าเซี่ยวไทยดีกว่าเชื้อสายนาคาไม่มีค่ะแคนาดาก็กงนี่แหละอากงเป็นแคนาดาค่ะอากงเป็นคิดว่าเอา2 เมตรมาจากไหนนะครับมาจากมองโกเหรออากงเป็นจีนแคนาดาค่ะสมัยเด็กอากงตาไม่ใช่สีดำอ่ะพี่อ๋อตาใครเห็นตาพี่อ๋อก็จะรู้ว่าพี่อ๋อตาสีฟ้าคือเลนข้างนอกขอบข้างนอกขอบข้างนอกพี่อ๋อเป็นตาสีฟ้าคือถ้าเกิดใครเจอพี่อ๋อค่ะก็ดูตาพี่อ๋อได้เลยตาพี่อ๋อเป็นสีฟ้านะคะได้ครับบ๊ายบาย